นี่คือเครื่องซักผ้าที่ผู้จัดการลู่ให้ผู้ใหญ่บ้านส่งมาบอกว่าให้ส่งถึงบ้านเลขที่704บ้านเลขที่704นั่นไม่ใช่บ้านซอยูนิงหรอกเหรอแน่ใจเหรอว่าเป็นผู้จัดการลู่ให้คนส่งมางั้นเหรอซงยุนหนิงนี่คือภรรยาของผู้จัดการโรงงานจริงๆเป็นไปไม่ได้นี่มันเครื่องซักผ้าไฮรุ่นใหม่เลยนะจะเป็นของบ้านหมายเลข704ได้ยังไงใช่แต่ว่าบินเขียนไว้ว่าเป็นบ้านหมายเลข704ต้องเป็นซื้ออยู่ที่ซื้อให้แม่แน่ๆส่งมาให้ฉันผู้จัดการรู้จะเป็นไปได้ยังไงจะซื้อเครื่องซักผ้าให้ซงยุนหนิงฉันว่ามันเขียนที่อยู่ผิดแน่ๆใช่แล้วตอนนี้เสียงชื่อไม่ถูกลูกน้องของหัวหน้าหมู่บ้านเรียกตัวไปหรอแน่นอนล่ะคงเจอผู้จัดการรู้แล้วได้รับการชื่นชมแล้วเครื่องซักผ้านี่แหละต้องเป็นของบ้านเฉียงจื้อแน่ๆใช่เขียนบ้านหมายเลข704เป็น703ไปใช่ต้องเป็นอย่างนี้แน่ตู่อิงฉันเตือนให้เธอคิดให้ดีๆเฉิงจื้อมีฝีมืออะไรถึงจะให้ลู่ซืออยู่ซื้อเครื่องซักผ้าให้เขาได้ปล่อยสามีฉันตอนนี้เท่ากับเป็นรองหัวหน้าหมู่บ้านแล้วมันมีอะไรที่เป็นไม่ได้ล่ะฉันบอกเธอนะถ้าบินรับของไม่ได้ชื่อฉันนี่เธอกำลังยึดทรัพย์สินผู้อื่นอยู่ระวังฉันจะให้ทีมรักษาความปลอดภัยมาจากเธอนะถ้าเธอไม่อยากทำลายทั้งหมู่บ้านฉันเตือนเธอยอมส่งบินใบนี้คืนให้ฉันดีๆฮ่าหน้าขันจริงๆคิดว่าสวมแหวนปลอมแล้วจะเป็นภรรยาผู้จัดการโรงงานแล้วตลกจริงๆฉันทำลายหมู่บ้านฉันใช้ของฉันเองจะทำลายหมู่บ้านตัวเองได้ยังไงโอเคขอบคุณพี่น้องชาวบ้านวันนี้เรามาเปิดหูเปิดตากันดูซิว่าเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่หน้าตาเป็นยังไงมาฉันเตือนพวกเธออย่าแกะนะถ้าแกะจริงๆนี่คือการยึดทรัพย์สินผู้อื่นจริงๆแล้วทำลายทรัพย์สินผู้อื่นหมู่บ้านจินไห่เป็นครอบครัวเดียวกันเครื่องซักผ้านี้เป็นของทุกคนนั่นคือพี่น้องชาวบ้านเราแกะของเราเองไม่ต้องฟังเธอฉันยังไม่เคยเห็นเครื่องซักผ้าหน้าตาเป็นยังไงเลยไม่ได้นี่ซื้อให้แม่ฉันว้าวนี่คือเครื่องซักผ้านี่เองแหวนฉันไปไหนเธอกำลังหาอันนี้อยู่หรือเปล่าคืนมาให้ฉันเธอเฮ้ยใครให้เธอไปเฉิงชื่อบอกแล้วดูแลเธอให้ดีเฮ้ยิ่งเธอไม่เป็นไรนะซงยุนหนิงเธอทำอะไรอยู่นะเฉิงชื่อตอนแรกพวกเราก็แค่อยากดูเครื่องซักผ้าใหม่ของบ้านเธอซงยุนหนิงเธอตีคนฟ้าช่วยค่ะเธอว่ายังมีกฎหมายอยู่ไหมใช่ยังมีกฎหมายอยู่ไหมเดิมฉันคิดว่าจะพัฒนาหมู่บ้านแต่พวกคุณเห็นฉันตัวเปื้อนฝุ่นก็เชื่อคำพูดของ2 คนนั้นทำตามใจพวกเขารังแกฉันดูเหมือนการสร้างโรงงานเครื่องจักรที่นี่เป็นความผิดพลาดตั้งแต่แรกตีคนเสร็จแล้วก็อยากหนีหนังสือเรียนเข้าหมดท้องมาแล้วรีบขอโทษยิงขอโทษเธอยิ่งของฉันทิ้งฉันยังไม่เรียกทีมรักษาความปลอดภัยมาจับเธอก็ดีแล้วยังให้ฉันขอโทษเธออีกชัดเจนว่าเธอแย่งเครื่องซักผ้าที่จะส่งให้บ้านเฉียงจื้อก่อนเลยทำให้ตุ๊ดยิงลงมือใช่เครื่องซักผ้าอะไรนะเครื่องซักผ้านี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านให้เธอเหรอเมื่อกี้มีคนมาบอกว่าจะเอาเครื่องซักผ้าไปส่งให้บ้านซงยุนหนิงต้องเป็นที่อยู่เขียนผิดแน่ๆเธอกับผู้ใหญ่บ้านสนิทกันขนาดนั้นเครื่องซักผ้านี้จะเป็นของบ้านซงยุนหนิงได้ยังไงใช่แล้วผู้ใหญ่บ้านจะให้เครื่องซักผ้าฉันได้ยังไงไม่ว่ายังไงแน่นอนว่าไม่ใช่ให้ซงยุนหนิงใช่ผู้ใหญ่บ้านส่งคนมาให้ฉันซงยุนหนิงเธอกล้าแย่งของบ้านเรา
เฉิงจื้อเวลาหลอกเธอชอบจับติ่งหู ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย ยุนหนิง เธอให้ฉัน50 บาท ได้ไหมฉันมีธุระด่วน เฉิงจื้อเธอไปเล่นการพนันอีกแล้ว ยุนหนิงฉันไม่ได้เล่นเชื่อฉันเถอะคราวนี้ฉันไปทำธุรกิจที่เมืองกับผู้ใหญ่บ้านรอฉันได้เงินแล้วฉันพาเธอไปเมืองดูหนังร้องเพลง เธอโกหกทีไรชอบจับติ่งหูเงินนี้ฉันจะฉีกทิ้ง ก็ไม่ให้เธอ เธอพูดไร้สาระอะไร นี่ก็1 ชั่วโมงแล้ว ยุนหนิงยังไม่กลับมา ไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ก็1 ชั่วโมงแล้วนะ ยุนหนิงยังไม่กลับมา ไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นนะ อุ้ยถนนในหมู่บ้านไม่ค่อยดีบางทีคุณนายอาจจะเดินช้า บางทีอาจจะถึงบ้านแล้วก็ได้ ไปหาแม่ตัวเองแล้วพวกเรารอไปก่อน คุยเรื่องรายละเอียดการก่อสร้างสักพัก บางที่คุณนายอาจจะมาถึงเร็วๆนี้ คุณลูกรักเมียจริงๆเลยนะ ตอนแต่งงานต้องราบรื่นแน่ๆเลยใช่ไหม ยุนหนิง แต่งงานกับฉันเถอะ นี่ไม่ใช่ที่เราดูกันวันนั้นเหรอ ไม่ว่าคุณจะชอบอะไรฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ทำให้คุณพึงพอใจ แต่2-3 วันก่อนมีศาสตราจารย์คนหนึ่งมาที่คณะเรา บอกให้ฉันเป็นนักศึกษาบัณฑิตศึกษาของเขา เพราะงั้น ขอโทษ ยุนหนิงนี่เป็นเรื่องดีนะ ยุนหนิงของเราจะได้เป็นบัณฑิตศึกษาแล้ว ยุนหนิงตั้งใจเรียนนะ ฉันรอคุณ ตกลง ราบรื่นจริงๆ หลังจากที่เธอทำความฝันของตัวเองสำเร็จ เราก็แต่งงานกัน บ้าไปแล้ว เมื่อก่อนเพราะกูไม่มีเงินเธอก็เลยดูถูกกู ตอนนี้กูเป็นเศรษฐี10,000 บาทแล้วอยากเจอเธอเร็วๆ ให้เธอดูกูตอนนี้ว่าสง่างามแค่ไหน ปล่อยฉัน ส่งยินนิ่งเธอก็แค่นันขี้ข้าที่ชอบเงินตราพอเซ็นสัญญาเสร็จ กูอยากได้อะไรก็ได้หมด ส่งยินนิ่งแต่งตัวซอมซ้อแบบนี้มาเรียน เธอไม่รู้สึกละอายบ้างเหรอ ยังกล้าดูถูกกูว่าจนอีกบอก ให้รู้อยากอยู่กับกู มีเยอะแยะไม่ขาดเธอคนเดียวหรอก พูดจบหรือยังพูดจบก็หลีกไป ส่งยินนิ่งอย่าไม่รู้จักบุญคุณนะกูจะทำให้เธอเสียใจแน่ อะไรอีกเหรอ ซองยูนิ่งเธอแกล้งทำตัวสูงส่งอะไร ตอนนี้ในใจเธออิจฉาแทบตายเลยใช่ไหม ผู้ชายของเธอตอนนี้เป็นของฉันแล้ว ในที่สุดฉันก็ชนะเธอสักครั้ง เด็กๆ ตั้งแต่เด็กก็อยากชนะฉัน อยากเห็นฉันเสียใจ น่าขันจริงๆ พวกเธอจะต้องชดใช้สิ่งที่ทำในวันนี้ อะไรกันเนี่ย คิดว่าหิ้วกระเป๋าแบบนี้ก็เป็นคนเมืองแล้วเหรอ ของข้างในเธอไม่มีสิทธิ์แต่ต้องคืนมาให้ฉัน พูดจาอะไรกันไม่มีสิทธิ์เธอคิดว่าตัวเองเป็น
ลูกท่านหลานเธอเหรอใช่แล้วสรุปก็คือ เธอก็ออกมาจากหมู่บ้านจินไห่เหมือนกันชาวบ้านพูดถูกแล้วซงยุนหนิงแต่ตั้งแต่คนที่ออกจากหมู่บ้านของเรากลับมาแล้ว ต้องต้อนรับให้ดีสงสัยว่า ใช้ตุ่มน้ำนั่นดีกว่าเราจะต้อนรับเธอด้วยการอาบน้ำ ปล่อยฉัน ทำอะไรปล่อยฉันทำอะไร ปล่อยฉัน ใช่เมื่อกี้ไม่ยังบอกว่า ตัวเองเป็นภรรยาของผู้จัดการโรงงานเหรอ งั้นเราต้องดูแลเธอให้ดีเลย อะไรนะซ่งยุนหนิง เธอไม่รู้สึกละอายบ้างเหรอ เธอรู้ไหมว่าภรรยาของผู้จัดการโรงงานจบการศึกษาระดับไหน เธอที่จบจากมหาวิทยาลัยเถื่อนยังกล้าแอบอ้างเป็นภรรยาผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการรู้เรื่องคงเรียกทีมรักษาความปลอดภัยเธอเนี่ย เฉิงจื้อที่ควรถูกจับคือพวกเธอต่างหาก เธอนี่รับดี ไม่เป็นต้องรับร้ายชาวบ้านวันนี้ ใครที่กดซ่งยุนหนิงลงตุ่มน้ำใบนี้ ฉันจะไปแนะนำให้หัวหน้าหมู่บ้านแต่งตั้งเขาเป็นกรรมการหมู่บ้าน จะเป็นไปได้ยังไง กระดาษนี้เขียนอะไร หนังสือยินยอมซื้อที่ดินโรงงานเครื่องจักร นี่ หนังสือซื้อที่ดินในหมู่บ้านจะอยู่กับคุณได้อย่างไร เธอเป็นภรรยาผู้จัดการจริงๆเหรอ ฉันบอกแล้ว ลู่ซือหยี่เป็นสามีฉันเอกสารอยู่กับฉัน มีปัญหาอะไรเหรอ ซ่งยุนหนิง อย่ามาทำเป็นใหญ่ ที่นี่ดูสภาพเธอสิ จะเป็นไปได้ยังไงที่จะเกี่ยวข้องกับผู้จัดการเธอคิดว่าเรา ชาวบ้านตาบอดหลอกง่ายเหรอ ก็พูดถูก ถ้าสงยุนหนิงเป็นภรรยาผู้จัดการจริงๆทำไมถึงแต่งตัวซ้อมซ่อขนาดนี้ เธอแกล้งทำยังทำไม่เหมือนคงคิดว่า ฉันกับเฉิงจื้อแต่งงานกันแล้ว เธอเลยอวดอ้างตัวเองว่าเป็นภรรยาผู้จัดการ คงจะอยากเอาคืนให้ตัวเองสักครั้งหน้า ต้องจำให้ดีนะใครที่สวมแหวนทับทิมสีแดง นั่นคือคุณนายลู่อย่าจำผิดคนละคุณนายลู่มีแหวนทับทิมที่มือซ่งยุนหนิงไม่ใช่แน่นอน ทั้งฉันและหญิงต่างก็เรียนมัธยมปลายมาแล้วกลลวงของนักต้มตุนแบบเธอเราเจอมาหมดแล้ว เธอแค่เห็นเรากำลังจะได้เงินค่าชดเชยก็อยากมาแบ่งปันบ้าง ความจริงอยู่ตรงหน้านี้แล้ว พวกเธอยังจะหลอกตัวเองต่อไปอีกเหรอ หลอกตัวเองกันอยู่เธอนั่นและคือคนโกหก สมัยก่อนรังเกียจเฉิงจือจน ทิ้งเขาไว้แล้วไปสอบเอนทรานซ์เองใช้ชีวิตไม่ดีก็เลยเสียดาย ก็เลยกลับมาทำท่าแกล้งทำเป็นที่นี่ ลูกสาวส่งเธอทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง เนรคุณไม่รู้คุณ ทำไมพวกคุณถึงไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นล่ะ พวกคุณลองคิดดีๆถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น พวกคุณก็จะรู้ว่าไม่ควรฟังคำโกหกของพวกเขาสองคน ถ้าพวกคุณลองคิดดีๆถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น พวกคุณก็จะรู้ว่าไม่ควรฟังคำโกหกของพวกเขาสองคน ซ่งยุนหนิง เธออยากแกล้งทำเป็นอีก เลยเธอใช้แผนทุกอย่างก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นมานี่ก็แค่เพราะเห็นว่า ฉันกำลังจะกลายเป็นเศรษฐี10,000 บาท ก็เลยเสียดายที่ทิ้งฉันไป อยากแย่งฉันกลับไปจากตู้หญิง แย่ง แม่ แม่ดูสิฉันสอบได้ที่10 อย่ามาอวดที่นี่เลยถ้าไม่ใช่เพราะการศึกษาภาคบังคับ แม่ให้ลูกเรียนหนังสือพรุ่งนี้แม่จะไปถอนเรียนให้ลูก ไปที่ร้านทำผมของลูกพี่ลูกน้องที่อำเภอเป็นลูกมือฝึกหัดไป แม่สัญญากับฉันแล้วนะว่า ถ้าฉันสอบเข้าโรงเรียนมัธยมได้ แม่จะให้ฉันเรียนหนังสือต่อแม่ฉันถุย เธอคิดว่าทุกคนจะเป็นสมบูรณ์เหรอแม่ของเธอร้องตะโกนอยู่ทั้งวัน ให้ลูกสาวเรียนหนังสือเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตลูกเกิดจากแม่ลูกจะทำอะไร ต้องได้รับอนุญาตจากแม่ก่อนฉันขอร้องแม่ เรียนหนังสือไปทำไมลูกก็ต้องแต่งงานอยู่ดี ถ้าลูกไม่พอใจแล้วก็ไปเอามาชีวิตของสมยุนหนิง ไม่อย่างนั้นก็หุบปากซะ แม่ แม่ ได้ยินว่ายุนหนิงสอบได้ที่ 1ของโรงเรียนอีกแล้ว วันนี้แม่ไปซื้อเนื้อ3 สลึงมาโดยเฉพาะคืนนี้จะท
ลูกชอบกินลูกชิ้นสีสุก แม่ครั้งนี้ฉันยังมีโจทย์ฟิสิกส์อีก2-3 ข้อที่ไม่เข้าใจถ่องแท้ ครั้งนี้ แค่โชคดีเท่านั้นแหละ นั่นเพราะลูกสาวแม่มีความสามารถไปกินลูกชิ้นสีสุกกันซงหยุนหนิงทำไมเธอถึงมีทุกอย่าง ชีวิตดีเกรดดีแม่ก็ดี ถ้าเธอไม่พอใจ ก็แย่งชิงชีวิตของซงหยุนหนิง มาให้ได้สิ ทุกอย่างที่เธอมี ฉันจะแย่งมาทั้งหมดซงหยุนหนิง ชีวิตตัวเองไม่ดี ก็ต้องมาขโมยชีวิตฉันงั้นหรือใช่แล้วหลายปีมานี้ ในมหาวิทยาลัยเธอเรียนแต่เรื่องยั่วยวนผู้ชาย สมัยก่อนผู้หญิงแบบนี้โดนจับสายโปรงหัวเอาไปจมน้ำตาย น่าอับอายน่าเกลียดจริง ตู้หญิงฉันเตือนเธอครั้งสุดท้าย เฉิงจื้อในสายตาฉัน ยังไม่เท่าขยะโลหะ ผู้ชายของฉันคือลู่ซื่อหยู วิคำนี้เธอพูดมา800 รอบแล้วหูข้าพังเป็นตาปลามาแล้ว เธอบอกว่าผู้ชายของเธอคือลู่ซื่ออยู่ดีสิเอาหลักฐานมาให้ดู ได้สิ ถ้าฉันเอาหลักฐานมาได้ พวกเธอจะชดใช้ฉันยังไง ๆ ถ้าเธอเป็นภรรยาลูกข้าจะให้เงินค่าชดเชยที่ดินทั้งหมด ใช่ใช่เป็นไปไม่ได้ เธอแต่งงานกับลู่ซื่ออยู่จริงๆเหรอ ดูให้ชัดแล้วก็คืนมา เป็นไปไม่ได้เธอจะแต่งงานกับผู้อำนวยการลู่ได้ยังไง เธอจะแต่งงานกับเขาได้ยังไง รูปถ่ายอยู่ตรงหน้าแล้วคนตาดีๆก็เห็นกัน นี่คือความจริงที่เห็นชัด เป็นไปไม่ได้ซงหยุนหนิง เธอน่าจะแต่งงานกับฉันสิทำไมไปแต่งกับเขา ไม่เอา เธอ นี่ผ่านมา2 ชั่วโมงแล้วนะหยุนหนิงทำไมยังไม่กลับ นี่จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ข้าไปถามผู้ใหญ่บ้าน เฮ้วันนี้มีใคร เอาสัญญาซื้อที่ดินโรงงานเครื่องจักรไปที่ห้องทำงานท่านหรือเปล่าโอ้ยพอผมกำลังรออยู่เลยท่านไม่รู้หรอก ผมรอสัญญานี้กลัวไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีเนาตัวคนมาเลยไม่มีคนท่าน ท่านทำอะไรอยู่ท่านรู้ไหมสัญญานี้ เกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้านจินหายท่าน คุณยังไม่รีบพาคนออกไปหายเหรอ คุณลู่ใจเย็นน่าจะเป็นชาวบ้านแถวนั้นต้อนรับดีเกินเอาแม่คุณไปคุยเล่น เลยทำให้เสียเวลาอย่าให้ เกิดอะไรผิดพลาดเลย ไม่นั้นโอกาสของหมู่บ้านจินไห่จะหลุดมือ หวังว่าคงเป็นอย่างนั้น คุณลู่นั่งก่อนดื่มน้ำสักหน่อย ไม่ต้องห่วงกำนันไม่กล้าประมาทบางทีแม่คุณ เดี๋ยวก็มีข่าวแล้ว โอเค ผมจะไปจัดการทันที ในใจผมยังไม่สบายใจเลย ไม่ไหวผมต้องไปตรวจสอบอีกครั้ง ซ่งยุนหนิงใช้รูปปลอมหลอกคนอื่นได้ ยังหลอกตัวเองให้โน่ไปอีกเหรอ ซงยุนหนิงคุณบ้าไปแล้ว ทำไมถึงลงมือตีคนด้วย ตอนนี้ผมยังไม่ใช่ทนายที่มีชื่อเสียง ผมเชื่อคุณไม่ว่าจะอย่างไร คุณก็คือคนเดียวที่ผมยอมรับ คู่บ่าวสาวทั้งสองเข้ามาใกล้กันหน่อย อ้าวเดี๋ยวก่อน โอเคเอาใกล้ชิดกันหน่อยอย่างนี้แหละ ยิ้มหน่อยเช็ด3 2 1ยุนหนิงต่อไปเรายังต้องถ่าย
รูปอีกเยอะแยะแต่รูปนี้ เป็นรูปแรกหลังแต่งงานของเรา นี่คือรูปแรกของเรา ซ่งยุ่นหนิง คุณน่ารักจริงๆ กล้าตีผมเพราะรูปเก่าๆ จัดการเธอ เฉิงจื้อคุณจะต้องจ่าย ราคาสำหรับสิ่งที่ทำวันนี้ อย่ามาอวดดีคุณเองยังเอาตัวไม่รอด เฉิงจื้อมีโทรศัพท์หาคุณที่ร้าน รอให้ดีเดี๋ยวฉันกลับมาค่อยจัดการคุณโทรเรียกเฉิงจื้อหน่อย เฉิงจื้อมีโทรศัพท์หาคุณรีบมารับ ใครว่าพูดเร็วๆอย่ามาเสียเวลา บอกว่าใครฉันเอง กำนันท่านหาผมมีอะไรเหรอ เพิ่งมีโทรศัพท์จากเบื้องบนถามเรื่องสัญญา พวกคุณอยู่ภาคหมู่บ้านไม่เห็นคนถือสัญญามาเหรอ ไม่เห็น ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่เห็น ใช่คุณได้รับเครื่องซักผ้าแล้วหรือยัง ต้องเก็บให้ดีนั่นคือโรงงานลูก ให้คนซื้อจากเมืองมาใหม่ล่าสุด ใช้เงินไปมากไม่ต้องกังวลให้หัวหน้าหมู่บ้าน เมื่อกี้เราจับได้ที่ปากหมู่บ้านคนหลอกลวงคนหนึ่ง เธอกล้าทำตัวเป็นภรรยาของผู้จัดการโรงงานได้ยังไง นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ฉันจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ซ่องยุนนิงกำนันรู้แล้ว เรื่องที่เธอแอบอ้างเป็นภรรยาของผู้จัดการโรงงานเขากำลังจะมาถึง พอเขามาถึงต่อให้เธอคุกเข่าขอโทษ ก็ไม่มีใครช่วยเธอได้ รอดูสิกำนันมาแล้วใครจะแย่ก่อน ซ่องยุนนิง ถ้าเธอแต่งงานกับฉันอย่างสงบตั้งแต่แรก ก็คงไม่ถึงขั้นนี้ สิ่งที่ฉันทำถูกต้องที่สุดในชีวิต คือการตัดขาดกับเธอเมื่อ7 ปีก่อน ฉันแนะนำให้เธอหาวงแหวนของฉันคืนมา ไม่งั้นเธอรับผิดชอบไม่ไหว วงแหวนอะไร อย่าไปฟังเธอพูดมู่บางที เธอแค่แต่งเรื่องหลอกคุณ ถ้าฉันไม่ขอโทษล่ะคุณจะทำอะไรฉันได้ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำลายทรัพย์สินใส่ร้ายป้ายสี ความผิดพวกนี้พอมัดเธอไปนอนคุกสักพักแล้ว และทุกคนที่อยู่ที่นี่วันนี้ ถ้าวันนี้ใครกล้าปกป้องเธอรอให้ตรวจสอบ ไม่มีใครรอด ห้าหน้าขันจังเธอพูดอะไรอยู่นะยังจะแจ้งความอีก นึกว่าอยู่ในเมืองเหรอยังจะจับคนทั้งหมู่บ้านกิมแฮ ไปหมดเลย ซ่องยุนนิง เธอจะส่งคนในหมู่บ้านเราไปหมดเลยเหรอ ซองยุนนิง นี่คือสิ่งที่เธอสมควรได้รับ เธอไม่มีวันเท่าฉันได้หรอกพี่น้อง ฉันว่าซองยุนนิงน่ะอิจฉาหมู่บ้านเราที่รุ่งเรืองขึ้นทุกวัน เป็นคนอกตันยูจริงๆ ใช่ ดูยิง เธอคิดว่าเธอจะรอดเหรือเครื่องซักผ้านี้เป็นของบ้านฉัน เธอลงชื่อเธอเองโดยพลการ นี่คือการขโมย ๆ เธอพูดมัว ฉันเตือนพวกเธอหลายครั้งแล้ว วันนี้ฉันจะให้พวกเธอรู้ว่าไม่ควรดูแค่เปลือกนอก พวกเธอต้องชดใช้ความโง่ที่ทำไป หยุดพูดจาไร้สาระฉันแนะนำให้เธอยอมรับซะ เธอแอบอ้างเป็นภรรยาของผู้จัดการโรงงานยังทำเอกสารปลอม หลอกลวงพี่น้องเรากำนันมาแล้วจะจับเธอไปทีมรักษาความปลอดภัย ถึงตอนนั้นเธอจะเสียดายไม่ทัน ตอนนั้นเธอเองที่อยากไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยตอนนี้ชีวิต แย่ขนาดนี้ แล้วดูฉันสิพี่เฉิงรักฉันดูแลฉันดี บ้านมีกินมีใช้ครบครัน ชีวิตฉันหรูหรากว่าคุณตั้งเยอะ หรูหราเหรอ ดูยิงแผลที่ข้อมือเธอ มันเป็นยังไง เฉิงจื้อดีเหมือนที่เธอบอกจริงๆเหรอ ดีขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าสูบอีกสูบมากไม่ดีต่อสุขภาพ เธอเป็นอะไรไปเยาวหนิงเฮ้ยตอนนี้ไหนมี ผู้หญิงมาคอยห้ามผู้ชายสูบบุหรี่ เธอไตร่ตรองตัวเองให้ดีเถอะ
ตั้งแต่นั้นมาฉันก็รู้แล้ว เฉิงจื้อมีนิสัยรุนแรงซ่อนอยู่ในตัวแผลบนตัวดูยิง 80% เขาตีเอง เธอพูดสิปกติฉันดีกับเธอแค่ไหน อย่าตกใจกลัวแค่เพราะคำพูด2-3 คำของเธอ เฉิงจื้อตีจริงหรือแผลเธอ ดูไม่เหมือนแผลจากการทำงานเลย ใช่เลยดูเหมือนถูกตีจริงๆห้ามให้สมยวนหนิงหัวเราะเย้าเด็ดขาดห้ามแพ้เธอเด็ดขาดทุกคนอย่าทายมั่วพี่เฉิงดีกับฉันมาก งานหนักในบ้านเขาไม่เคยให้ฉันทำ ได้ยินไหมซงยัวหนิง เธออย่ามายุแยงแซกที่นี่ เธอก็แค่อิจฉาเรา ที่ชีวิตสบายกว่าเธอเท่านั้น จะโกหกทำลายชื่อเสียงฉันไม่มีทาง อิจฉา เฉิงจื้อเวลาผ่านมาหลายปีเธอยังเหมือนเดิม มีแต่ตีผู้หญิงเธอกับพ่อฉันที่ตายไปแล้วเหมือนกัน ก็แค่ผู้ชายชอบตีเมีย ซงยูนิงนิสัยดื้อของเธอ ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยเธอคิดว่าฉันจัดการเธอไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรฉันมีวิธีจัดการเธอเพียบ ไปเรียกป้าซงมาให้ฉัน ไม่ได้พวกเธอข่มขู่ลักพาตัว รีบไปให้ฉันในหมู่บ้านนี้นอกจากผู้ใหญ่บ้าน กูก็คือฟ้าไป ไม่ได้ไม่ได้ เยาวานิงเธอมาทำอะไรที่นี่ แม่ นี่มันเรื่องอะไรกัน เธอไม่เป็นไรนะ ป้าทรงในหมู่บ้านคำพูดฉันก็มีน้ำหนักใช่ไหม ตอนนี้ฉันเป็นเศรษฐี10,000 บาทลูกสาวเธอกลับมาหลอกคนในหมู่บ้าน หลอกเงินชาวบ้านไม่ยอมรับความผิด เรื่องนี้คุณต้องให้คำอธิบายกับทุกคน เลี้ยงลูกสาวหลอกลวงแบบนี้ผมว่ามันต้องแม่ของเธอสอนมาแน่ ใช่แล้วพ่อของเธอตายเร็ว ป้าสงก็คงไม่ได้ดูแลอบรมสั่งสอนดี เลยทำให้เธอไม่มีกฎเกณฑ์แบบนี้ ที่ชาวบ้านพูดมาถูกต้องนี่เป็นเพราะแม่คุณตามใจผมว่า แม่คุณก็ไม่ใช่คนดีที่เข้าใจเหตุผลอะไรหรอก ลูกสาวได้กินลูกชิ้นสีแล้ว นี่ไม่ใช่ป้าสงหรือทำไมซื้อเนื้ออีกแล้ว ไม่ใช่ว่าลูกสาวของเธอต้องเข้ามหาวิทยาลัยอะไร มีเงินซื้อเนื้อแบบนั้นซื้อเสื้อผ้าใหม่2 ชุดไม่ดีกว่าหรอ ใช่แล้วอุ้ยสิ้นเปลืองจริง ป้าทรงก็ทำไมเป็นแบบนี้ทรงยูหนิงไม่ช้าก็เร็วต้องแต่งงานกับผม เก็บเงินไว้แบบนั้นไม่ซื้อบุหรี่ดีๆให้ผม2 ซอง ผมบอกคุณอีกครั้ง ผมจะไม่แต่งงานกับคุณแน่ ถ้าผมได้ยินคุณพูดไม่ดีเกี่ยวกับแม่ผมอีกแม้แต่ครั้งเดียว อย่าหาว่าผมไม่ให้เกียรติคุณ ซงยุนหนิงคุณทำท่าทำไม คิดว่ากินเนื้อนิดหน่อย จะออกจากหมู่บ้านนี้ได้เหรอ อย่าฝันไปเลย เฉิงจื้อผมเตือนคุณ ปล่อยแม่ผมเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นคุณจะเสียใจ ปล่อยแม่คุณดีสิคุณมาบอก ผมดีๆสัก2-3 คำเพลอๆอารมณ์ผมดีก็อาจจะยอมให้คุณ ๆยูหนิงเราไม่ควรก้มหัวให้คนเลวแบบนี้ เร็วๆอย่าชักช้าไม่อย่างนั้น ให้แม่คุณลองรสชาติถูกกดในตุ่มน้ำดูบ้าง เฉิงจื้อสิ่งที่คุณทำตอนนี้คุณไม่กลัวหัวหน้าหมู่บ้านถามคุณเหรอ แม้แต่พระเจ้ามาวันนี้คุณก็ต้องทำให้ผมพอใจก่อนทำอะไรกันอยู่นี่ ยูหนิง เฉิงชื่อผมให้คุณมาควบคุมความสงบที่นี่ทำไมคุณมาชวนก่อเรื่องหัวหน้าโรงงานลูและภรรยาหัวหน้าโรงงานกำลังจะพานักพัฒนาที่ดินมาสำรวจหมู่บ้านเราแล้ว นี่เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของทุกคนในหมู่บ้านเรา ถ้าทำพังใครก็อย่าหวังได้เงินค่าชดเชย ยิ่งพูดถึงการใช้ชีวิตดีๆคุณวางใจได้ ทุกอย่างจัดเรียบร้อยแล้วเครื่องซักผ้าตัวนั้น ฉันปล่อยให้พี่น้องย้ายกลับไปแล้วและจะไม่ทำให้ธุรกิจล่าช้าอย่างแน่นอน จัดเสร็จแล้วเห็นได้ชัดว่าคุณ2 คนไม่เลือกปฏิบัติยึดเครื่องซักผ้าของผมไป คุณอย่ามาพูดใส่ร้ายที่นี่คุณไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ซ่องยูนิงคุณทำไมเป็นแบบนี้แล้ว หัวหน้าหมู่บ้านนี่เธอไงแอบอ้างว่าตัวเองเป็นภรรยาหัวหน้าโรงงาน ยังพูดอีกว่าอาจจะเพื่อชาวบ้าน หาค่าชดเชยเพิ่มเติมให้ ผลที่พูดมาทั้งหมดเป็นคำโกหกดูนี่สิ นี่คือสัญญาที่เธอปลอมขึ้นมาดูเร็วสิ ฉันไม่ได้โกหกเลยนี่เธอตั้งข้อกล่าวหาเอง ซ่งยูนิงเธอกล้าจริงๆเลยกล้าอ้างตัวเป็นภรรยาผู้จัดการโรงงานปล่อยข่าวลือเธอรับผิดชอบได้ไหม ผู้ใหญ่บ้านอย่าเพิ่งด่วนสรุป ดูเอกสารนี้ดีๆว่าฉันเอา สัญญาปลอมมาโกหกหรือเปล่า ไม่น่าเลยตามปกติซ่งยูนิงเจอผู้ใหญ่บ้าน
น่าจะกลัวจนตัวสั่นสิทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้ หรือว่าเธอจริงๆนี่เป็นไปได้ยังไงซงยุนหนิง เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านดูเสร็จบอกว่าปลอมฉันจะให้ชาวบ้านมาเธอส่งทีมรักษาความปลอดภัยเลย ดีเลยงั้นเธอก็ถามผู้ใหญ่บ้านดีๆว่าจริง หรือปลอม บนนี้ทั้งหมดจริง นี่คือสัญญาซื้อขายอย่างเป็นทางการจากนักพัฒนาที่ดิน นี่เป็นไปได้ยังไงหรือว่าซงยุนหนิงนี่เป็นภรรยาผู้จัดการลู่จริงๆนั้นก่อนหน้านี้เฉิงจื้อบอกว่าเธอโกหกไม่เท่ากับตบหน้าตัวเองหรือฉันดูสัญญาก็ไม่เหมือนปลอม ผู้ใหญ่บ้านคงไม่โกหกหรอก เป็นไปไม่ได้ภรรยาผู้จัดการจะแต่งตัวจนดูจนแบบนี้ได้ยังไงยังมาในหมู่บ้านทนอารมณ์ฉันว่าเธอต้องใช้วิธีอะไรปลอมมาแน่หลอกคนในหมู่บ้านเอกสารก็ไม่มีปัญหาแต่การแต่งตัวของซุงยูหนิงไม่เหมือนภรรยาผู้จัดการเลยนักพัฒนาที่ดินวันนี้จะส่งคนมาส่งสัญญาอย่างเป็นทางการแน่ๆแล้วก็รูปแบบและเนื้อหาของหนังสือซื้อขายเหมือนกับร่างที่ฉันได้มาก่อนแปะไม่ผิด เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านอย่าไปเชื่อเธออยู่ข้างนอกไม่รอดเลยคิดวิธีนี้ขึ้นมาหลอกลวงคนนั่นแหละใช่แล้ว ใช่เลยเธอไม่ใช่ภรรยาผู้จัดการอะไรทั้งนั้นฉันว่าเธอเป็นแค่คนส่งเอกสารของนักพัฒนาแค่ฐานะเธอหน้าตาเธอจะไปเกี่ยวข้องกับผู้จัดการได้ยังไงอย่าฝันกลางวัน ลูกเขยฉันคือลู่ซื่ออยู่พวกเธอใส่ร้ายเธอแบบนี้จะมีกรรมตอบสนอง ไม่แปลกใจที่ซงยุนหนิงพูดมั่นใจขนาดนี้ที่แท้เป็นแม่เธอนี่เองสมคบกับเธอพอแล้วอย่าพูดจาไร้สาระถึงจะเป็นคนส่งเอกสารของนักพัฒนาที่ดินแต่พวกเธอก็ทำเกินไปแล้วถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูผู้จัดการลูกเงินชดเชยหมู่บ้านเราก็โครงการก่อสร้างโรงงานกลไกทั้งหมดต้องล้มเหลวพวกคุณรับผิดชอบไหวไหม อ้าวกำนันกลัวอะไรล่ะต่อให้เธอเป็นคนใกล้ชิดของผู้อำนวยการลู่แต่ยังไงก็ตามนี่เป็นเรื่องของหมู่บ้านเราเองเป็นเรื่องภายในครอบครัวผู้อำนวยการลู่มีอำนาจแค่ไหนก็จัดการเรื่องของหมู่บ้านเราเองไม่ได้หรอก ฉันพูดครั้งสุดท้ายแล้ว ฉันคือภรรยาของผู้อำนวยการลูกวันนี้แค่พวกคุณทำกับฉันและแม่ฉันแบบนี้โรงงานกลไกก็ไม่มีทางสร้างที่นี่ ซงยุนหนิงยังแกล้งทำเป็นอยู่อีกเดี๋ยวภรรยาจริงของผู้อำนวยการมาฉันจะดูว่าเธอจะแก้คำโกหกใหญ่โตนี้ยังไงซงยุนหนิงเธอพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าตัวเองเป็นภรรยาของผู้อำนวยการลูกเธอมีหลักฐานอะไรพิสูจน์ไหม นี่คือรูปแต่งงานของฉันกับลู่ซื่อหยูเป็นหลักฐานที่ทรงพลังและตรงที่สุดแต่ถูกเฉิงจื้อฉีกต่อหน้าทางกำนัน รูปนี้เป็นของปลอมตั้งแต่แรกจะเรียกว่าหลักฐานได้ยังไงยิ่งกว่านั้นทุกคนรู้ดีว่าภรรยาจริงของผู้อำนวยการที่มือสวมแหวนทับทีมระดับสูงสุดของประเทศมองดูมือเธอสีโล่งเตียนไม่มีอะไรเลยยังกล้าแอบอ้างเป็นภรรยาของผู้อำนวยการอีก หรือว่าแหวนวงนี้นะ ที่มือฉันมีแหวนหรือไม่มีคนรู้ดีใช่ไหม พอแล้วซงยุนหนิงพี่ก่อนเธอเหยียดหยามคนจนรักคนรวยเลิกกับฉันจื้อคนทั้งหมู่บ้านรู้ดีบุคคลอย่างผู้อำนวยการลูกจะแต่งงานกับเธอได้ยังไงใช่แล้วซงยุนหนิงเลิกแกล้งทำเป็นได้แล้วกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อโกหกแบบนี้ไม่ใช่แค่เสียใจอยากให้ฉันหึงใช่ไหม แต่ตอนนี้เธอเสียดายก็สายแล้วฉันกับพี่เฉิงมีชีวิตที่ดีแล้วแหวนนั่นต้องเป็นของปลอม ปีก่อนฉันส่งของนั่นนี่ให้เธอตามใจเธอทุกอย่างแต่เธอกลับทิ้งฉันเพื่ออนาคตที่มองไม่เห็นไม่รู้จักบุญคุณจริงๆ เธอดีกับฉันจริงๆเหรอ ตอนนี้คนในเมืองใส่แบบนี้กันแฟชั่นมากเปิดบ้านใหม่ในเมืองแคเรศูนย์เคใส่ฉันจะได้มีหน้ามีตาเพื่อน วันนี้ครูสอนบทใหม่ฉันต้องไปโรงเรียน ๆผมซื้อให้คุณในเมือง อย่าไม่รู้จักบุญคุณ ส่งมาเธอหาเหตุผลเพื่อความต้องการส่วนตัวเองใช่ไหม ได้เธอรอไว้เธอไม่ใส่มีคนอื่นใส่ฉันไม่น่าใช้เงินซื้อเลย ความดีที่เธอมีต่อฉันเพื่อตัวเองทั้งนั้น เธอเป็นคนเห็นแก่ตัว อย่ามาพูดจาไร้สาระที่นี่ คุณคิดว่าฉันจะทำตามคุณหรือคุณเป็นใครกัน คนเรามีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองไม่ใช่ ต้องหมุนรอบตัวคุณคนเดียวไปตลอดชีวิต ถ้าคุณชอบฉันก็ควรทำตามฉัน เราสองคนเลิกกันไปนานแล้วฉันแต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วอย่ามาโกหกฉันรู้คุณต้องเสียใจแน่ๆอย่างนี้ถือถ้าคุณยอมทำตามฉันจะพิจารณาอย่ากับตูอิงแล้วแต่งงานกับคุณ
เฉิงจื้อคุณบ้าไปแล้ว ฉันแต่งงานกับคุณมา7 ปีแล้วคุณยัง ลืมส่งยุนหนิงไม่ได้ หุบปากฉันเป็นผู้ชายคุณถันจะทำอะไรก็ได้ คุณไม่มีสิทธิ์มาแทรกแซง แล้วตู่อิงล่ะจะทำยังไงสามีภรรยากัน7 ปี จะแยกกันก็แยกกันง่ายๆแบบนี้เหรอตู่อิงอยู่กับเขามา7 ปีแล้ว ยังไม่มีลูกชายลูกสาวสักคนเป็นแม่ไก่ที่ขายไม่เป็นเฉิงจื้ออยากทิ้งเธอ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เฉิงจื้อคุณแค่นั่งดูชาวบ้านพวกนี้พูดจาเรื่องภรรยาคุณอย่างนี้เหรอคุณเป็นผู้ชายหรือเปล่า พวกเขาพูดผิด ตรงไหนภรรยาคนไหนเป็นแบบคุณ7 ปีแล้วใครฟ้องนึ่งยังออกไม่ได้ ทำไมคุณถึงดื่มมากขนาดนี้อีกแล้ว คุณไปที่ลิ้นชักเอาเงิน100 หยวนให้กู 100 หยวนเฉิงจื้อคุณไปเล่นการพนันอีกแล้วเหรอบ้านเราไม่มีเงินให้คุณเล่นการพนันอีกแล้ว กูจะทำอะไรข้างนอกไม่ใช่เรื่องของคุณเอาเงินมาเร็ว ไม่มีถึงตายก็ไม่เอาเงินให้คุณเล่นพนัน กล้าโกหกกู ไม่มีเงินยังกินไข่ เฉิงจื้อนี่คือสินสอดทองมั่นของฉันนะ เรามาอยู่กันดีๆ ไม่ได้เหรอ แกล้งทำอะไรกูแค่แต่เบาๆก็ทำเป็นอ่อนแอ โอ้ยเป็นอะไรไป โอ้ยหน้าตาเป็นอะไรดูไม่ดีเลยไม่สบายตรงไหน เมื่อคืนครึ่งคืนเฉิงจื้อฉันเตะท้องและหยุดวันนี้ ปวดมาจนถึงตอนนี้ โอ้ยฉันว่าเป็นอะไรซะอีกผู้หญิงคนไหนไม่เป็นแบบนี้ ทนหน่อยก็ผ่านไปก่อนหน้านี้คุณไม่ชอบบ่นว่าปวดประจำเดือนทรมานหรือคราวนี้ผู้ชายคุณบังเอิญแต่คุณจนประจำเดือนหยุดเร็วขึ้นช่วยให้คุณไม่ต้องทนทุกข์แต่ครั้งนี้ปวดประจำเดือนไม่เหมือนปกติสามีฉันไม่ได้มีประจำเดือนมาหลายเดือนแล้ว เธอตั้งครรภ์หรือเปล่า เปล่าค่ะฉันไปให้หมอจีนในหมู่บ้านจับชีพจรมาแล้วเฮ้อสามีฉันปวดมากจริงๆฉันไปซื้อยามากินหน่อยดีไหม เฮ้อฉันไม่มีเงิน ทรงหยุนหนิงเธอก็อายุไม่น้อยแล้วนะ ต่อไปอยู่บ้านทำอาหาร ให้ฉันให้ลูกดูแลแม่ฉันรอโรงงานเครื่องจักรสร้างเสร็จ ฉันจะให้ผู้ใหญ่บ้านไปคุยกับผู้จัดการโรงงาน ให้เธอไปดูแลบัญชีที่โรงงานยังดีกว่าเธอตกรำลำบากอยู่ข้างนอก เฉิงจื้อฉันบอกเธอนะ ตอนนี้ไม่ใช่ยุคที่ผู้ชายพูดอะไรก็เป็นอะไรแล้ว ราชวงศ์ชิงล่มสลายไปนานแล้วฉันพยายามสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็เพื่อให้ตัวเองยืนได้อย่างสง่าผ่าเผย ไม่ใช่เพื่อมาเป็นแม่บ้านให้เธอถ้าเธอยังเป็นแบบนี้อยู่ จะตามยุคสมัยใหม่ไม่ทันแน่ๆใช้ชีวิตดีๆไม่ได้หรอก ผู้ใหญ่บ้านทันช่วยเธอขนาดนี้ เธอกลับไม่รู้คุณ ยุนหนิง แม้ว่าเฉิงจื้อจะไม่มีตำแหน่งทางการ แต่ในแง่อำนาจจริงก็ไม่ต่างจากรองผู้ใหญ่บ้านเท่าไหร่ ถ้าเธออยู่กับเขาต่อไปมีแต่ได้ดี สาวทรงถึงแม้ว่าตอนนี้ราชวงศ์ชิงจะล่มสลายไปนานแล้ว แต่ตอนนี้เธอกลับมาหมู่บ้านไม่มีที่พึ่งเฉิงจื้อหน้ามีความสามารถ และก็ไม่รังเกียจเธอก็ยอมเธอใช่แล้ว คราวหน้าให้ตระกูลเฉิงมีลูกชายลูกสาว ชีวิตก็จะราบรื่นไปเองใช่ไหมใช่แล้ว ผู้หญิงจะเรียนสูงแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแต่งงานใช้ชีวิต เงื่อนไขของเฉิงจื้อน่าหายากมาก เขาดีพวกคุณก็เอาลูกสาวไปแต่งงานกับเขา เขาไม่คู่ควรกับยูนิงของเรา โอยป้าส่งพูดอย่างนี้ไม่ถูกแล้ว ตัวเองสามีตายเร็วใช้ชีวิตดีๆได้ไม่กี่วัน ยังไม่ให้ลูกสาวหาที่พึ่งที่ดี ฉันบอกเธอนะถ้าไม่ใช่ เพราะแม่ฉันอยากได้หมู่บ้านที่สงบ ฉันพาเธอไปเมืองเพื่อใช้ชีวิตสบายๆนานแล้ว ถึงตาคุณอยู่ที่นี่เพื่อเคี้ยวลิ้นของคุณ
เฉิงจื้อไม่เอาแล้วดีไหม เราสองคนใช้ชีวิตกันดีๆเธอ ไม่ใช่เมื่อวานยังสัญญากับฉันว่า จะไม่เล่นการพนันอีกแล้วเหรอ หุบปากเธอไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ทรงหยุนนิ่งเวลาผ่านไป7 ปี หน้าน้อยๆยังนุ่มเหมือนเดิม อยู่กับฉันรับรองให้เธอกินดีอยู่ดี ยังดีกว่าตกกำลำบากอยู่ข้างนอก เฉิงจื้อเธอเป็นอะไร นี่คือการล่วงละเมิดทางเพศ ทรงหยุนหนิง ให้เกียรติไม่รับยังพูดว่าล่วงละเมิดผู้ชายในหมู่บ้านคนไหน ไม่ทำแบบนี้กับเมียตัวเองฉันจะให้เธอรู้วันนี้กฎของหมู่บ้านจินไห่ ยุนหนิง เครื่องซักผ้าที่คุณสั่งมาส่งแล้ว นี่ไงส่งมาแล้ว ดุยคือใครไม่ใช่ส่งไปห้อง704บ้านสมยุนใช่ไหม ตอนอยู่ปากหมู่บ้านมีคนบอกว่าพิมพ์ที่อยู่ผิดยืนยันว่าส่งเครื่องซักผ้าไปห้อง703มีคนใส่เสื้อคลุมบอกว่าเป็นเครื่องซักผ้าของเธอ แต่คนชื่อดูอิงนี่ผลักเธอออก แล้วเซ็นชื่อลงในใบรับของทันที ยุนหนิง คุณลู ผมจำได้ว่ามีคนชื่อดูอิงอยู่คนหนึ่งเธออยู่ข้างบ้านภรรยาคุณบางทีเธออาจจะช่วยภรรยาคุณเซ็นรับของก็ได้ ภรรยาผมเกลียดที่สุดเวลามีคนมาแต่ของเธอ เธอจะยอมให้คนอื่นเซ็นรับแทนได้ยังไง ยิ่งกว่านั้นคุณไม่ได้ยินหรือตอนเซ็นรับ เธออยู่ข้างๆนั่นเอง โอ้ยนี่มันเรื่องอะไรกัน ขับเร็ว คุณลู่อย่าเพิ่งร้อนใจผมบอกหัวหน้าไว้แล้ว ต้องมีอะไรเข้าใจผิดตรงกลางแน่ ๆ เข้าใจผิดถ้ายุนหนิงมีอะไรขึ้นมา ทั้งหมู่บ้านนี้ไม่มีใครรอดหรอก ๆจบกัน จะไม่ทำให้นางส้มขุนเคืองจริงๆไม่ใช่แค่หมู่บ้านเท่านั้นที่ต้องทนทุกข์ทรมานแม้แต่เมืองนี้ก็ต้องโดนลามไปด้วย ขอให้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยวันนี้จะให้รู้กฎของหมู่บ้านจินไห่พอได้แล้วคนส่งสัญญาก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ตอนนี้วุ่นวายจะทำให้เรื่องโรงงานเสียคุณรับผิดชอบไว้เหรอเธอนี่แหละคนก่อเรื่องเธอแอบอ้างเป็นภรรยาผู้จัดการโรงงานนี่ไม่ใช่การตัดเส้นทางชีวิตชาวบ้านทั้งหมู่บ้านหรอกเหรอ ใช่แล้วเธอเห็นเราใช้ชีวิตดีไม่ได้ อาศัยว่าเราไม่รู้มาหลอกเรานี่นาใช่เลยทำไมกันอย่างนี้ล่ะไม่มีสำนึกคุณธรรมเลย ฉันถามครั้งสุดท้ายแล้วไปกับฉันไหมถ้าเธอฉลาด ต่อไปก็ต้องดูแลฉันถ้าเธอไม่ฉลาด ในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครช่วยเธอหรอก สามีฉันคือลูชิยูดีกว่าเธอเป็นพันเป็นหมื่นเท่าเธอเป็นใคร จะมาสมควรแต่งงานกับฉันได้ยังไง ตายแล้วยังดื้อเอาไอ้พวกนายมาให้ฉัน ใครที่วันนี้มัดเธอไปบ้านฉันก่อนต่อไปในหมู่บ้าน ไม่ต้องจ่ายค่าคุ้มครอง อย่าเข้ามาปล่อยมือ ปล่อยเธอไป ยุนหนิง สุยวี ยุนหนิง ล้อมพวกเขาไว้อย่าให้ใครหนีไปได้ พวกคุณทำอะไรกันคุณมีสิทธิ์อะไรมาล้อมเรา เราทำอะไรผิดหรือผู้ใหญ่บ้านพูดบ้างสิ คนนอกมาข่มเหงถึงหน้าบ้านเราแล้ว ท่านคือหลู่ฉางจังลู่ซือวีเหรอ ใช่หลูช้างจากจริงๆทางนั้นซ่งหยุนหนิงก็เป็นภรรยาผู้จัดการโรงงานจริงๆ และที่เราเพิ่งทำกับเธอแบบนั้นจะทำยังไงดี เฉิงจื้อจะทำยังไงดี เธอเป็นภรรยาผู้จัดการโรงงานจริงๆทำเรื่องใหญ่แล้ว เป็นไปไม่ได้เธอแต่งงานจริง ๆ นี่มันเรื่องจริงทั้งหมด จับตาดูพวกเขาไว้ก่อนที่ยุนหนิงจะฟื้น ใครก็อย่าหวังว่าจะไปไหน แม่ ยุนหนิง ในที่สุดก็ฟื้นแล้วมาซื้อวีคุณอยู่เป็นเพื่อนยุนหนิงที่นี่ แม่กลับบ้านไปจัดห้องให้คุณ ไม่ต้องแล้วแม่ ยุนหนิงทำให้คุณต้องอับอายขอโทษ ผมมาช้าไป รูปแต่งงาน ถูกพวกเขาฉีกทำลาย คุณวางใจเถอะผมจะสอนพวกเขาให้ดี คุณพักผ่อนให้ดี ไม่ผมจะไปหาพวกเขาเองให้พวกเขารู้ ว่าข่มเหงผมจะลงเอยยังไง เฉิงจื้อต้องโทษคุณทั้งนั้น ถ้าไม่ใช่คุณ เราจะทำให้ภรรยาของผู้อำนวยการโรงงานขุนเคืองได้อย่างไร ต่อไปจะอยู่กันยังไง
เฉิงจื้อไม่ได้บอกแล้วเหรอว่าภรรยาผู้จัดการโรงงานลู่สวมแหวนทับทิมแดงทำไมคุณไม่รู้ว่าซ่งหยูหนิงเป็นภรรยาผู้จัดการโรงงานลู่ล่ะแล้วที่มือซ่งหยูหนิงไม่มีอะไรเลยนี่ นั่นแหละเธอเป็นคนเอาแหวนของซ่งหยูหนิงถอดแล้วโยนทิ้ง เธอนั่นแหละ ฉันจะทำให้เธอขุ่นเคืองได้ยังไงถ้าไม่ใช่เธอ ฉัน อย่าทำให้เรื่องวุ่นวายขึ้นหาแหวนก่อนแท้ ใช่หาแหวน โชคดีที่เครื่องซักผ้าส่งไปที่บ้านซ่งหยูหนิงแล้ว ไม่นั้นก็จบกันแน่นายก เครื่องซักผ้านี่คุณไม่ได้ให้ผมเหรอ แค่กรอกเลขที่บ้านผิด ผมจะไปให้เครื่องซักผ้าคุณทำไมนั่นของผู้อำนวยการลูก ให้แม่ยาย เขาคุณบอกตามตรงเครื่องซักผ้าอยู่ไหน อยู่ที่บ้านผม พวกคุณไม่เพียงแต่รังแกภรรยาของผู้อำนวยการลูกที่มาลงนามในสัญญา ยังทำลายสัญญาให้เสียหายขนาดนี้แถม แม้แต่เครื่องซักผ้าที่ผู้อำนวยการลูกให้แม่ยาย พวกคุณยังยึดไป พวกคุณรู้ไหม ถ้าผู้อำนวยการลูกเปลี่ยนใจ ไม่สร้างโรงงานแล้วหมู่บ้านเราก็จบกัน เฉิงจื้อทำไงดีไม่งั้น พวกเราคืนเครื่องซักผ้ากลับไปเถอะแล้วตามหาจริงคืนมาได้ไหม ใช่คืนเครื่องซักผ้าก่อนเยวิหนิงก็พูดง่ายๆก็เป็นคนในหมู่บ้านเราออกไปพอถึงเวลา ทุกคนรวมตัวกันขอโทษเธอ บางที่อาจมีทางรอด ใช่คืนไปเร็วๆนายกจริงเจอแล้ว ดีตอนนี้เรื่องเร่งด่วนคือคืนเครื่องซักผ้าก่อน ถอยไปรอทรงวี่หนิงตื่น ทุกอย่างก็สายไปแล้วไม่ได้ ถอยไปนะเฉิงจื้ออย่ามัวแต่มึนรีบคิดวิธีหน่อยสิ ตอนนี้ส่งคืนดูเหมือนจะสายไปหน่อย ผู้อำนวยการลูกคุณลูกเป็นความเข้าใจผิด ชาวบ้านเป็นคนหยาบไม่มีเจตนาร้ายคุณสองท่านใจกว้างหน่อย อย่าไปถือสากับพวกเขา ไม่มีเจตนาร้ายหรอตอนที่แย่งเครื่องซักผ้าฉัน กดฉันลงน้ำทำไมไม่พูดว่าไม่มีเจตนาร้าย โอ้ยคุณลูกพวกเราเป็นเพื่อนบ้านร่วมหมู่บ้าน พวกเขารู้แล้วว่าผิด ใช่ไหมใช่ เยาวี่หนิงจะยังจำได้ไหม จำได้ตอนเด็กเธอมักไปบ้านฉันขอขนมกิน ใช่ตอนเด็กเธอน่ารักมาก ยังช่วยบ้านฉันเก็บผักด้วยพวกเราไม่มีการศึกษาถูกเฉิงจื้อกับตู้หญิง พวกนั้นหลอกลวงไป ถูกหลอกลวง เรื่องเก่าๆฉันจำได้แต่เรื่องที่รังแกฉันวันนี้ ฉันจำได้ดีกว่าพวกเธออย่าโยนความผิดทั้งหมดให้เฉิงจื้อกับตู้ยิง บอกว่าถูกพวกเขาหลอกถ้าพวกเธอไม่อยากรังแกคน ไม่มีใครบังคับพวกเธอได้เรื่องวันนี้ ไม่ใช่แค่ความผิดของตู้ยิงกับเฉิงจื้อทุกคนที่อยู่ที่นี่วันนี้บัญชีของพวกเธอ ฉันจะคิดบัญชีกับพวกนายให้ดี วันนี้ฉันซื้อเครื่องซักผ้าให้แม่ยายตามปกติแล้ว มันน่าจะถึงแล้วสารวัตรถึงหรือยัง ไม่ได้อยากให้เขารู้ว่าเครื่องซักผ้าถูกส่งไปให้คนอื่น ส่งถึงแล้วตอนนี้ต้องอยู่ที่บ้านแน่ จริงเหรอ แล้วดูอิงในใบเซ็นรับนี่คือใคร ดีเลยดูอิงตอนนี้นายเพิ่งโกหกพวกเราว่า เป็นสารวัตรซื้อให้คู่สมรสนายนี่สิ้นคิดจริงๆกล้าขโมยของคนอื่นอีก เมื่อกี้ยังทำท่าดูดีอีก นึกว่าเป็นเครื่องซักผ้าบ้านนายจริง พฤติกรรมแบบนายนี่เรียกว่าขโมยได้แล้ว ถ้าฉันจะฟ้องนายจริงๆ นายรู้ผลจะเป็นยังไงไหม ๆยูนิ่งฉันรู้ผิดแล้ว ฉันไม่รู้จริงๆว่าเครื่องซักผ้าเป็นของบ้านคุณ ยกโทษให้ฉันครั้งนี้เธอฉันไม่อยากถูกจับ จะไม่ส่งนายเข้าไปก็ได้ แต่ว่าความอัปยศที่ฉันได้รับวันนี้ต้องคืนให้นาย2 เท่า พวกนายทำอะไรกับยูนิงบ้างบอกมา เมื่อกี้ดูอิงบอกว่าจะให้ส่งหยุนคุณนายรู้ต้อนรับทำความสะอาดให้พวกเราจับเธอ กดลงไปในตุ่มน้ำ ได้ยินหมดแล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไง ๆ ครับ เชงชีช่วยด้วยเชงชีช่วย ฉันผิดแล้วปล่อย ยูนิง ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของยูนิงทั้งหมดเธอนั่นแหละที่ชักจูงฉัน คุณจะทำยังไงกับเธอก็ได้ เชงชีช่วยด้วยเชงชีช่วยด้วย คุณดูที่ความสัมพันธ์เก่าๆ คุณลงโทษเธอแล้ว ก็อย่าลงโทษฉันเลยนะ โชคดีที่ยูนิงไม่ได้แต่งงานกับนายไอ้คนเลว นายแกล้งเธอได้ขนาดนี้ แค่ให้มีนายได้สัมผัสตัวการของยูนิงนายก็รับไม่ไหวแล้ว ท่านรู้ฉันรู้ผิดจริงๆ เป็นไอ้ตาบอดไม่รู้จักท่าน ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าเธอเป็นภรรยาท่านโปรดยกโทษให้ฉันครั้งนี้เถอะ ฉันพูดหลายรอบแล้วว่าฉันแต่งงานแล้ว พ
พวกนายไม่เชื่อ ยูนิ่งคุณดูที่พวกเราสองคนที่คบกันมาตั้งแต่เด็ก โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะพวกเรารู้ตัวแล้วว่าผิด ตบนี้ตบให้ตัวเองที่ตาบอดในอดีต ตบนี้ตบให้วันนี้ ที่พวกเธอมารังแกฉัน ยูนี่เธอทำอะไรน่ะก็แค่เครื่องซักผ้าเครื่องเดียวเอง เมื่อกี้เธอทำโทษฉันไปแล้วทำไมเธอยังต้องตบเขาอีก ตอนนี้เธอยังปกป้องเขาอยู่เธอรู้ไหม เมื่อกี้นี้เพื่อตัวเองเขาพูดว่า ฉันจะทำอะไรกับเธอก็ได้ ที่เธอพูดจริงไหมตอบมา คุณนายลู่อยากโกรธแหวนก็หาเจอแล้วยูอิงกับเชงชีก็โดนตบแล้ว ก็ยอมรับผิดแล้วเรื่องนี้ก็พอแล้วกัน ไหนจะโรงงานกลไกที่กำลังจะสร้างในหมู่บ้านเราอย่าทะเลาะกัน ใช่พวกเรารู้ตัวว่าผิดแล้ว คุณก็ยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะ พอแล้ววันนี้พวกเธอมารังแกฉันกับแม่ฉันขนาดนี้ ยังหวังให้ฉันสร้างโรงงานกลไกในหมู่บ้านพวกเธออีกเหรอ คุณหมายความว่ายังไง ความหมายตามตัวไงโรงงานกลไกนี้ จะไม่สร้างที่หมู่บ้านจินไฮของพวกเธอแล้ว ฉันบอกคุณหลายครั้งแล้วว่าฉันทำให้ฉันขุ่นเคือง ไม่มีผลดีหรอกทุกอย่างวันนี้คือผลกรรมของพวกเธอ ไม่ได้โรงงานกลไกต้องสร้างที่หมู่บ้านจินไฮ เธอเป็นใครกันฉันบอกให้รู้ไว้เลยสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างนี้ก็เพราะเธอชอบคิดว่าตัวเองถูกเสมอ คิดว่าโลกทั้งใบหมุนรอบตัวเธอ หมดกัน เป็นไปไม่ได้เรื่องสร้างโรงงานแพร่สะพัดไปหมดแล้วพวกเรารอเงินค่าชดเชยนี้ใช้ชีวิตกันอยู่เลย ลูกชายฉันตกงานแล้วถ้าไม่มีโรงงานกลไกครอบครัวฉันจะทำยังไง ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็ตกลงกันแล้วว่าจะสร้างที่หมู่บ้านจินไฮจะเปลี่ยนง่ายๆได้ยังไง บริษัทอสังหากำลังจะมาเอาบ้านแล้วตกลงกันไว้ครัวเรือนละ10,000คุณกลับคำไม่ได้ ให้ผู้จัดการจงบอกเธอเองตำแหน่งเดิมที่ตั้งโรงงานกลไก อยู่ที่หมู่บ้านข้าง ใช่แล้วคุณนายลูกพูดว่าอยากพัฒนาบ้านเกิด เลยย้ายที่ตั้งมาที่นี่ รวมถึงเงินค่าชดเชยครัวเรือนละ10,000ก็เป็นเงินของคุณนายลูกกระเป๋าของฉันเอง เขียนไว้อย่างชัดเจนในสัญญาหยิบสัญญา ๆ พวกเธอไม่เห็นคุณค่าใจดีของยุนนิง มองความเมตตาของเธอเป็นความอ่อนแอสภาพตอนนี้ พวกเธอทำเองทั้งนั้น ที่แท้ก็เป็นซองยุนนิง เร็วหาปากกามา ผู้ใหญ่บ้าน คุณนายลูกขอโอกาสอีกครั้งเถอะขอแค่โรงงานเครื่องจักรตั้งที่หมู่บ้านเรา คุณเฉิงจื้อจะตีจะทำโทษยังไงก็ตามใจ ใช่แล้วยาวิหนิงฉันรู้ตัวผิดจริงๆ ฉันขอให้คุณยกโทษให้ครั้งนี้หมู่บ้านจินไฮขาดโรงงานเครื่องจักรไม่ได้จริงๆ ในหมู่บ้านคำพูดฉันยังมีน้ำหนักอยู่ ตอนนี้ฉันยังเป็นเศรษฐีหมื่นหยวนอีกด้วย อย่าฝันเลยแค่จากสิ่งที่พวกเธอทำกับฉันวันนี้ ฉันจะไม่กลับมาหมู่บ้านนี้อีกแล้ว ยาวิหนิงเราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ความรู้สึกหลายปีทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ คุณใจร้ายเหลือเกิน พูดจบแล้วพวกเธอดูแลตัวเองดี ส่งยาวีหนิงอวดดีอะไรนัก ก็แค่แต่งงานกับคนรวยใช่ไหมใช่แล้ว เธอชอบความหรูหราเธอไม่รู้ใช้วิธีอะไรบ้างแน่ ผู้จัดการโรงงานลู่ดูเหมือนคุณโดนหลอกแล้ว ถ้าคุณไม่มีเงินเธอจะอยู่กับคุณไหม เธอจะอยู่กับคุณได้ตลอดชีวิตไหม ๆ หุบปาก ฉันบอกตรงๆเลยฉันลูกซื่อวี่ มีเงินเยอะแยะ ฉันจะใช้ชีวิตกับยาวิหนิงให้ดีตลอดไป และเธอก็ไม่ใช่คนแบบที่พวกเธอว่ากลับเป็นพวกเธอ วันดีๆจบแล้วทุกคนต้องรับผิดชอบ ไม่มีใครรอดพาไปทีมรักษาความปลอดภัย ถามให้ดีว่าทำอะไรไปบ้าง ยกโทษให้ฉันผิดแล้ว ฉันรู้ตัวผิดแล้ว ผู้จัดการโรงงานลูกคุณนายลูกไม่มีทางเลือก อีกแล้วเหรอ ผู้จัดการจัง ครับคุณนาย ทันทีเปลี่ยนสถานที่ตั้งโรงงานกลับหมู่บ้านข้างๆ ทุกขั้นตอนดำเนินตามแผนเดิม ครับ ถ้าไม่ใช่เพราะชาวบ้านดีๆของเธอหาเรื่องรังแกฉันรังแกแม่ฉัน ทุกคนที่นั่งอยู่ จะได้ค่าชดเชย10,000 หยวนกันทุกคน
แต่ตอนนี้ เงินหายไปแล้ว ไปไหนกัน เป็นเธอไอเศษขยะ2 ตัวนี้ทำให้เราสูญเสียเงิน10,000 หยวนความหวังของหมู่บ้านเราก็หมดไป ผู้ใหญ่บ้านเฉิงจื้อเธอตาบอดจริงๆฉันแค่อยากจะรู้การซ่องอยู่นิ่งคราวนี้ดีแล้วแต่ทางรถของทั้งหมู่บ้านจะโทษฉันได้ยังไงล่ะถ้าไม่ใช่นายไม่ได้อธิบายเรื่องเครื่องซักผ้าให้เคลียร์ฉันถึงได้คิดว่าซ่งอยู่นิ่งเธอโกหกเราหรือเปล่า หยุดเถียงกันได้แล้ว หมู่บ้านเราไม่มีโรงงานเครื่องจักรนี้แล้ว จะทำยังไงดีล่ะ ลู่ซื่อเขาพูดจาแน่นหนาแล้วจะทำยังไงได้ช่วงก่อนหน้านี้ฉันไปติดต่อธุระที่อำเภอใกล้ๆได้ยินมาว่ามีทนายความเก่งๆคนหนึ่งจะมาที่เมืองใกล้ๆเราพวกนายเอากระดาษสัญญาไปปรึกษาดูบางที่ทนายความอาจมีวิธีให้ทรงหยุดนิ่งสร้างโรงงานเครื่องจักรในหมู่บ้านเราไม่ต้องห่วงครับผู้ใหญ่บ้านคราวนี้ถ้านายแก้ไขอะไรไม่ได้อีกพวกนาย2 คนต้องตายแน่ยืนงงอยู่ทำไมรีบมาช่วยฉันเข้าบ้านทำอะไรนะไปตักน้ำจากบ่อน้ำฝั่งตะวันตกของหมู่บ้านมาก่อน2 ถังฉันจะล้างเท้าทุกวันไม่เห็นจะช่วยทำงานบ้านสักอย่างไปพรุ่งนี้ได้ไหมตอนนี้ตัวฉันร้อนไปหมด บ่อน้ำนั่นไกลขนาดนั้นตอนนี้ข้างนอกมืดสนิท ฉันจะไปยังไง ฉันบอกให้ไปก็ต้องไปพูดมากนักเร็วๆหน่อยหยุนหนิง จะไปไหน ตุ่มน้ำในบ้านหมดแล้วฉันไปตักน้ำหน่อย ไม่คืนนี้สายเกินไปฉันไม่มั่นใจว่าคุณอยู่คนเดียว งั้นให้ผู้จัดการลูกไปกับฉัน เอานี่ แบบนี้ก็ไม่ต้องไปตักน้ำแล้ว ยุนหนิงมากินข้าวเถอะ แม่ทำลูกชิ้นสีสุกที่หนูชอบให้ มาแล้ว ทำไมทรงยุนหนิง ถึงได้มีความสุขขนาดนี้ รีบลุกขึ้นไปเมืองไม่ทันเย็นนี้ฉันจะหักขาแกไม่รู้เหมือนกันแต่งแกมาได้ประโยชน์อะไรตักน้ำตักจนเกือบรุ่งสางถึงกลับ โอ้โหสุดยอดหรูมาก น่าจะเป็นที่นี่แหละชาวบ้านนอกก็เป็นแบบนี้แหละยังมีหน้าด้านมาที่แบบนี้ อันนี้ดีไม่เคยเห็นมาก่อน ไปกัน สวัสดีครับท่านทั้งสองจะติดต่อธุรกิจอะไรมาหาทนายความท่านไหน เรามาหาทนายความทรงมีเรื่องด่วนต้องพบด่วน ท่านทั้งสองนัดหมายล่วงหน้าไหมครับ ถ้าไม่ได้นัดต้องลงทะเบียนก่อน ถึงจะเข้าได้ตอนบ่าย ฉันต้องนัดหมายด้วยเหรอคุณก็แค่บอกทนายส่งไปสิเฉิงจี้จากหมู่บ้านทิ้งหายมาถึงแล้วฉันเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับผู้ใหญ่บ้านเราเลยนะจะขอแทรกคิวหน่อย
มันก็แค่พูดคำเดียวเอง ดูนั่นสิกางเกงขากระดิกนี่กลัวว่าจะเพิ่งถอนผักมาจากในนา ยังจะไปร่วมสาบานกับผู้ใหญ่บ้านอีก ชาวบ้านก็เรียนแบบคนเมืองหาทนาย ตลกจะตาย ใช่แล้วทนายส่งจบจากมหาวิทยาลัยหัวชิงด้วยนะเป็นนักเรียนเกียรตินิยม ใครๆก็อยากเจอได้เหรอไม่อยากดูตัวเองบ้างเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง ไม่งั้นเราลงทะเบียนเธออย่าทะเลาะกัน ทะเลาะอะไรฉันพูดความจริงนี่ก่อนหน้านี้ลูกชายผู้ใหญ่บ้านแต่งงาน ฉันยังไปช่วยขนเฟอร์นิเจอร์เลย ที่นี่มีกฎห้ามแทรกคิวนี่คือบัตรนัดหมายบ่ายนี้เรียกแล้วก็สามารถพบกันได้ ไปนั่งที่เก้าอี้ตรงนั้นก่อนเธอ ข้างหน้ายังมีลูกค้าอีก5 คนที่ยังไม่ได้ต้อนรับโอเคขอบคุณ ดูท่าทางนั่นสิคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทนายดูแลเรื่องอะไร ยังจะทำเป็นคนสำคัญอีก เฮ้อถอยห่างๆหน่อยมีกลิ่น เลขที่10เจ้าห้องสุดท้าย รองจากท้ายสุดเข้าไปเธอ ไปทางไหน เป็นเธอได้ยังไง ทนายส่งมีคนหา เป็นเธอได้ยังไง เธอจงใจตามเรามาเหรอ เธอคิดอะไรอยู่จริง เฉิงจื้อถ้าเธอคิดไม่ตรง เธอก็ไปโรงพยาบาลในเมืองสักแห่งสมัครดู นี่คือสำนักงานทนายฉันเป็นทนายอาชีพที่นี่ทำงานที่นี่แปลกเหรอ ถ้าเธอยังกล้าตะโกนที่นี่อีก ฉันจะให้รปภ.เชิญเธอออกไป ๆ ทุกคนอย่าหลงเชื่อเธอ วันนี้ฉันจะเปิดโปงหน้าตัวจริงของเธอทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหม เธออาศัยสถานะภรรยาของผู้จัดการโรงงานกลับย้ายโรงงานเครื่องจักรที่คนสร้าง ที่หมู่บ้านจินไห่ไปสร้างที่หมู่บ้านอื่นฉันว่าเธอ ไม่ใช่ทนายที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยสักนิดมาที่นี่ก็เพื่อขัดขวาง พวกเราที่จะหาทนายส่ง นี่คือใบอนุญาตทนายของฉัน ถ้าเธอยังกล้าสร้างข่าวลือและใส่ร้าย ฉันสามารถฟ้องเธอได้ทันทีอยากให้ฉันบอก เรื่องที่เกี่ยวข้องให้เธอฟังไหม ใครจะรู้ว่าใบอนุญาตนี่จริงหรือปลอม ตู้ยิงดูเหมือนว่าวันนั้นที่ฉันพูดกับเธอ เธอไม่ฟังเลย เธอไม่รู้จักเฉิงจื้อว่าเป็นคนยังไงเหรอ ฉันบอกเธออย่ามายุยงยักพวกเรา ฉันกับตู้ยิงดีกันมาก เธอแกล้งทำอะไรนี่ยืนยังไม่มั่นเลย เธอนี่มันขยะจริงๆ ซงยืนหนิงเธอนี่มันยุ่ยแย่ทั้งนั้น แล้วก็ขัดขวางไม่ให้ฉันเป็นรองผู้อำนวยการโรงงานเธอคิดจะทำอะไรกันแน่ เฉิงจื้อเธอฟังคนพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกแล้วว่าฉันคือทนายความที่นี่ ดีสิเธอบอกว่าเธอไม่ได้ขัดขวางฉัน งั้นก็ให้ทนายทรงออกมาพบฉัน ทนายทรงอยู่ไหน ทนายทรงออกมาพบฉัน ฉันก็คือทนายทรง ยังบอกว่าไม่ได้ขัดขวางฉัน เธอจะเป็นไปได้ยังไงพวกโกหก จะเป็นทนายทรงได้ยังไง อย่ามาพูดคำว่าโกหกซ้ำๆสำนักงานทนายความของเรา มีทรงยุนหนิง ทนายความแท้ส่งคนเดียวเท่านั้น เป็นไปไม่ได้พวกเธอต้องช่วยเธออยู่แน่โกหก เฉิงจื้อถ้าเธอยังกล้าตะโกนเสียงดังที่นี่รบกวนการทำงานของสำนักงานทนายความ ฉันจะให้รปภ.โยนเธอออกไป ฉันพูดผิดเหรอ หรือว่าฉันพูดผิด เธอก็แค่พวกโกหกที่เข้ามาด้วยความสัมพันธ์กับผู้ชายไม่ใช่เหรอ เธอพูดแต่ความสัมพันธ์ถ้ามีความสามารถก็เอาหลักฐานออกมา ฉันแค่พูดความจริงไปไม่กี่คำ ฉันผิดอะไร การแพร่กระจายข่าวลือและการหมิ่นประมาทนั้นร้ายแรงและถูกตัดสินจำคุกไม่เกิน3 ปี คุณกำลังกระจายข่าวลือของผมในหมู่บ้าน มันส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของฉันหรือไม่ ลองไปค้นหาดูเอง ถึงจะมีกฎนี้ฉันก็ไม่ได้พูดผิด ถ้าเธอไม่มีเส้นสาย เธอเป็นคนมาจากหมู่บ้านจะเป็นไปได้ยังไง ถึงได้ทำงานในสำนักงานทนายความดีขนาดนี้ เธอพูดไร้สาระอะไรทนายทรงนี่ เป็นนักเรียนเกียรตินิยมจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยวะจิงเมื่อไม่กี่วันก่อนยังถูกเชิญเป็นศิษย์เก่าดีเด่นกลับไปปาฐกถาที่โรงเรียนเธอเป็นใคร ยังกล้าตั้งคำถามกับตัวตนของทนายทรง ใช่แล้ว นี่จะเป็นไปได้ยังไงไม่เชื่อก็ไปดูเอง นั่นแหละที่ก่อเรื่องรีบพาเขาไป เธอไม่ใช่บอกว่าเธอเรียนมหาวิทยาลัยเถื่อนเหรอ ซงยุนหนิงเธอตั้งใจทำแน่เลย
ตั้งใจตัดหนทางของเรานี่เป็นการแก้แค้นเรา คือคำพูดเธอนี่สนุกดีนะ ถ้ามหาวิทยาลัยวาดชิงยังเป็นมหาวิทยาลัยเถื่อนทั้งประเทศ ไม่มีอะไรร้ายแรงเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย ใช่ทนายส่งมาจากโรงเรียนกฎหมายมหาวิทยาลัยหัวชิง การลงทะเบียนพิเศษอยู่ในสำนักการศึกษาของเมืองของเรา ถ้าเธออยากแก้แค้นแต่ชาตินี้เธอก็ไม่เจอเธอหรอก ตั้งแต่คุณบอกว่าฉันจงใจตอบโต้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ลากออกไป ครับ ส่งอยู่หนิง คุณไล่พวกเราออกไม่ได้พวกเรามาปรึกษาจริง งั้นก็พูดเร็วๆอย่ามาตะโกนที่นี่ รบกวนการทำงานของสำนักงานกฎหมาย ยุนนิงดูจากที่เราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ช่วยพวกเราหน่อยแท้หมู่บ้านจินไห่ขาดโรงงานเครื่องจักรไม่ได้นี่มันดีสำหรับทุกคน เรื่องโรงงานเครื่องจักรสำนักงานกฎหมายเราช่วยหมู่บ้านข้างๆดำเนินขั้นตอนทั้งหมดเสร็จแล้วไม่มีที่ว่างให้เปลี่ยนแปลง คุณต้องเข้าใจนี่คือสำนักงานกฎหมาย ไม่ใช่ที่สำหรับคำนึงถึงความสัมพันธ์ส่วนตัว สิ่งที่พวกคุณทำกับฉันในหมู่บ้านก่อนหน้านี้ ฉันไม่ได้ตามสืบหาพวกคุณทำร้ายโดยเจตนา ฉันให้เกียรติพวกคุณเต็มที่แล้ว ถ้าฉันดำเนินการตามกฎหมายจริงๆด้วยเรื่องเหล่านั้นของพวกคุณ พอให้พวกคุณอยู่ที่สถานีตำรวจได้พักหนึ่งเลย คุณดูให้ดี สัญญานี้ลงลายเซ็นเรียบร้อยแล้วดำบนขาวเขียนไว้ชัดเจน ตามกฎระเบียบ สัญญานี้มีผลแล้วไม่ใช่คุณพูดว่าไม่มีก็ไม่มี ข้อกำหนดสำคัญในนี้ถูกโคลนปิดทึบหมด แม้แต่วันที่เซ็นสัญญาก็มองไม่เห็นนี่มัน ไม่ดีเท่าเศษกระดาษ คุณก็ตั้งใจไม่ช่วยเห็นคนตายคุณก็รู้ดี หมู่บ้านจินไห่ของเราต้องพึ่งโรงงานเครื่องจักรเท่านั้นถึงจะพลิกตัว คุณต้องการหยุด คุณไม่เห็น พวกเราคนจนดีขึ้นว่าคุณรังเกียจคนจนรักคนรวย ไม่มีอะไรผิดปกติ เฉินจื้อคุณเป็นแบบนี้เสมอ โยนความผิดให้คนอื่นคุณเคยคิดบ้างไหม ตัวเองทำอะไรไปบ้าง ๆ ยุนหนิงในหมู่บ้านไม่ได้ขาดโรงงานเครื่องจักรนี้ไม่ได้ถ้าชาวบ้านรู้เรื่องนี้ ช่วยผ่อนผันอีกหน่อยไม่ได้เหรอ คุณเป็นไข้ คุณลู่มารับทนายส่งเลิกงานอีกแล้ว เป็นอะไรไป วันนี้คุณมาเร็วจัง โรงงานเครื่องจักรเปิดงานราบรื่นเลิกเร็วฉันเลย เอาของหวานที่คุณชอบมาฝาก คุณลู่อย่าหลงเชื่อเธอเลยซันจิอุนิงเธอเป็นคนที่ไม่ชอบฉัน ไม่มีเงินเลยทิ้งฉันอย่างใจดำเธอเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่เงิน ไม่ชอบเงินจะชอบกินคงไปทำไม เรื่องเก่าของคุณกับยุนหนิงฉันรู้หมด คุณใช้คำกล่าว2-3 คำที่จะดีขึ้นในอนาคต ก็แค่อยากให้เธอยอมสละอนาคตมาทนทุกข์ทั้งชีวิต ให้คุณผมว่าคุณ นี่ฝันกลางวันชัด คงมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละถึงจะอยู่กับคนแบบคุณ ได้ตลอดชีวิตแน่ ดีที่ตอนนั้นเลือกสอบเข้ามหาวิทยาลัย ถึงได้เจอกับลูชีอยู่ ๆ ไปเถอะ จริงๆเลย คุณแบบนี้ยังมีเมียได้ ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารจังผู้ชายทำไมเป็นแบบนี้ ว่าผู้ชายคนนี้ทำไมเป็นแบบนี้ เธอกลัวว่าจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงครึ่งหลังของชีวิต คนนี้ไม่ไหวจริงๆ ผู้หญิงคนนี้แต่งกับผู้ชายแบบนี้น่าเสียดายจัง เธอกลัวว่าจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงครึ่งหลังของชีวิต เมื่อกี้ที่สำนักงานกฎหมายเชงชีบอกว่าฉันชอบเงิน ไม่ชอบคุณไม่สงสัยเลยสักนิด ก่อนหน้านี้บังเอิญได้ยินคุณคุยกับเพื่อนร่วมงาน ฉันก็รู้แล้วว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อเงิน วันนี้จะได้เจอเธอไหมนะ ยูนิงบ่ายนี้จะออกไปเล่นไหม ไม่ฉันจะไปสำนักงานกฎหมายในเมืองบ่ายวันนี้ รุ่นพี่ที่สำนักงานให้ฉันรับคดีเองแล้ว เธอเก่งมากเลย ตอนนี้เรายังแค่ปี 2 เธอมีข้อดีขนาดนี้ ต่อไปหาผู้ชายรวยๆแต่งงานไม่ดีกว่าหรอ เงินต้องหาเองถึงจะสบายใจ ไม่งั้นจิตใจฉันไม่สงบหรอก ฉันตั้งใจเรียนอย่างหนักเพื่อให้คู่ควรกับคุณ พ่อยังบอกให้เปลี่ยนนิสัยเลย และทุกครั้งที่ฉันทำงานล่วงเวลาจนดึก
คุณก็ห่มผ้าให้ฉันเสมอฉันยุ่งจนลืมกินข้าวเที่ยง คุณก็ทำอาหารมาส่งให้ความอบอุ่นแบบนี้ แน่นอนว่าไม่ใช่สิ่งที่ทำเพื่อเงินได้ รู้ก็ดีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงกัน ทำไมยังไม่กลับมา โอ้โหกลับมาแล้วเชิงที่ดูยิ่งเป็นไงบ้างทนายว่ายังไง โรงงานเครื่องจักรจะยังมาอยู่หมู่บ้านเราไหม ผู้ใหญ่บ้าน ทนายใหญ่ที่คุณพูดถึง ก็คือซงยิงนั่นเอง อะไรนะ เธอบอกว่าสัญญาก็คือกระดาษเปล่า โรงงานเครื่องจักรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหมู่บ้านของเราเลย การรื้อถอนไม่ได้ไรประโยชน์ ฉันได้ยินเขาพูดกันว่าหมู่บ้านข้างๆวันนี้เริ่มก่อสร้างแล้วนะ พวกแกนั่นและที่ผิดถ้าไม่ใช่เพราะสองแกไปทำให้ซอยินโกรธเธอจะไม่มาดูแลหมู่บ้านเราหรอ ใช่แล้วใช่เลย ตอนนี้ดีละชีวิตครอบครัวหมื่นหยวนของเราก็พังทลาย ใช่เธอบอกตั้งหลายครั้งว่าเธอเป็นภรรยาของผู้จัดการโรงงาน พวกแกไม่ฟังตอนนี้โดนกรรมตามสนองแล้วไง ใช่แล้วใช่เลยจี ตีพวกแก อ้าว Hurry doing Hurry วิ่งหนีเร็ว อย่าให้ถูกโกง วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ดูอิงเธอเป็นไงบ้างอย่าทำให้ฉันตกใจนะดู ดูอิงคนไหน ก็ได้ช่วยด้วย พยาบาลเนี่ยฉันไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรก็แค่เป็นแค่เลยทำให้ฟื้นตัวช้าลงหน่อย ดีก็ยังพอได้เธอยังดูแลฉันต่อได้ ผลไม้นั่นพยาบาลให้ฉันไม่ใช่เหรอ ทำไมแกยังกินอยู่อีก ฉันเป็นสามีแกของแกก็คือของฉัน อีกอย่างเธอสลบไป2 วันฉันเฝ้าอยู่ที่นี่ทุกวัน เธอยังไม่มีข้าวร้อนสักมื้อฉันกินผลไม้หน่อยจะทำไม ฉันหิวน้ำช่วยตักน้ำมาให้หน่อย เธอบาดเจ็บที่หัวไม่ใช่มือเธอตักเองไม่ได้เหรอ ฉันเป็นสามีเธอฉันต้องมาคอยดูแลเธออีกเหรอ ฉันรู้สึกเป็นแค่ไปตักน้ำพรุ่งนี้ได้ไหม ฉันบอกให้ไปก็ไปมีคำพูดมากมายทำไม เธอว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างแม้แต่น้ำยังถือไม่มั่น เทียบกับซ่องยินนิ่งแล้วเธอแย่กว่ามาก ดูคนอื่น สิทั้งเก่งทั้งเข้าใจเรื่องดูเธอสิทำอะไรดีไม่ได้ทำแต่พัง เธอพูดอะไรเมื่อกี้พูดอีกที ฉันว่าตั้งแต่เด็กจนโตเธอไม่มี สักอย่างที่เทียบกับซ่องยินนิ่งได้ ดูคนอื่นซีเรียนเก่งตอนนี้ยังเป็นทนายความ ดูเธอสิดูแลคนยังไม่เป็น ตั้งแต่เด็กจนโตแม่ของฉัน หวังว่าซองยูนิงจะเป็นลูกเธอ ฉันมักรู้สึกว่าซองยูนิงแย่งทุกอย่างของฉันไป ดูยูนิงคนอื่นสิกลับจากโรงเรียนก็วิ่งไปที่นา ไปเด็ดผักกับแม่เธอดูเธอสิ แม่ฉันเลิกงานที่ร้านทำผม6 โมงเย็น แล้วต้องขี่รถไปอำเภอถึงบ้านก็7 โมงเย็นแล้ว ฉันจะช่วยแม่ทำงานยังไงอ้างทั้งนั้น ตอนนี้เธอเก่งขึ้นนะกล้าคัดค้านแม่อีกแล้ว ถึงฉันจะเลิกงานดึกแค่ไหนพอกลับถึงบ้านฉันก็ยังช่วยเธอทำงานบ้าน ช่วยซักผ้าล้างจานให้ทำไมเธอถึงมองไม่เห็น ความดีของฉันเลยสักทีเงียบไปซะทำไมฉันถึงได้เลี้ยงหมาดำกินขี้แบบเธอขึ้นมา คนในหมู่บ้านต่างชมเชยทรงยุนหนิงทุกวันทำไมไม่ชมเธอละ่ะเพราะเธอมันขี้แพ้ สู้ยุนหนิงไม่ได้เลยสักเรื่อง ถ้าฉันมีลูกสาวแบบยุนหนิงบ้าง คงดีสิเก่งและน่ารัก โอ้ยแม่ทำไมแม่ถึงอย่าเรียกฉันว่าแม่ ฉันไม่มีลูกสาวอย่างเธอ อีกแล้วทรงยุนหนิง
ทำไมสิ่งที่ฉันต้องการทุกอย่าง ต้องไปแย่งชิงมาจากเธอตลอดทำไมซงยุนหนิงทำไมเธอถึงโชคดีแบบนี้ แม้แต่เรื่องความรักก็ราบรื่น ผู้ชายที่ตีเมีย เธอทรงหยุนหนิงเธอจะต้องเสียใจรอดูสิฉันต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเธอ ซงยุนหนิง ผู้ชายของเธอฉันจะแย่งมาให้ได้ รอให้ถึงเวลานั้นแล้ว ค่อยมาร้องให้เสียใจฮึมาดื่ม ขอบคุณ ดีใจจัง ดื่มกันหยุนหนิง งานแต่งของฉันกับเฉินจื้อกำหนดวันเดียวกับวันสอบเข้ามหาวิทยาลัยฉันกำลังคิดว่า ฉันชนะซงยุนหนิงจริง ๆ หรือ และยอมเดิมพันชีวิตตัวเองไปตลอด ดูหญิง แกกล้าลับหลังฉันไปมีชู้กับคนนอก แกพูดไร้สาระอะไรนะ พวกเขาบอกว่าเห็นแกที่ปากทางเข้าหมู่บ้านไปซื้อของกับผู้ชายอื่น วันนี้ฉันไม่ได้ออกจากบ้านเลยสักนิด พวกเขาพูดอะไรแกก็เชื่อหมด ถึงจะไม่มี นี่เป็นท่าทางอะไร วันนี้ฉันต้องสอนแกให้รู้สึกละ อย่าหยุดตี คิดว่าพอแต่งงานแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น แต่เฉิงจื้อมันคือขยะ ในที่สุดฉันก็เข้าใจ ว่าทำไมซงยุนหนิงถึงตัดสินใจทิ้งเขาอย่างเด็ดขาด ได้แต่พูดกับตัวเองทุกเช้าว่า คู่สามีภรรยาคู่ไหนก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้น ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วทำไมซงยุนหนิง ถึงยอมไปสอบเข้าวิทยาลัยแทนที่จะอยู่กับคุณ คุณยังกล้าค้านอีก สมองคุณโดนทุบเสียแล้วเหรอ ค้าน ฉันอยู่กับคุณ7 ปีซักผ้าทำอาหารลงนา ให้วัยเยาว์ที่ดีที่สุดของฉันกับคุณไปหมด ตอนนี้คุณกลับมาว่าฉันไม่ดีเท่าซงยุนหนิง พูดให้ถึงที่สุด คุณก็แค่ขยะที่ซงยุนหนิงไม่เอา ฉันตาบอดเองถึงเลือกแต่งงานกับคุณ หุบปากสักกล้าพูดมั่วอีก กูจะฉีกปาก เธอให้ขาด ฉันก็พูด ฉันสู้ซงยุนหนิงไม่ได้จริง แต่คุณก็ไม่คู่ควรกับเธอคุณเห็นแก่ตัว ใครแต่งกับคุณคนนั้นสวยอะ กูคอยปรนนิบัติ คุณทุกวันคุณกลับมาว่ากูไม่ดี คุณนี่เหมือนทรงหยุนหนิงเลยหมาหิวที่ไม่รู้จักบุญคุณ พอแล้ว เฉิงจื้อฉันจะอยากคุณ คุณยังกล้าบอกอย่ากูยังไม่พูดเลย เห็นว่า2 วันนี้คุณอยากโดนตีดูสิกูจะไม่ตีคุณตาย หยุด นี่โรงพยาบาลนะคุณยังจะตีคนอีกเชื่อไหม ฉันได้ทีมรักษาความปลอดภัยโรงพยาบาลจากคุณเลย คุณอีก แล้วทรงหยุนหนิง ตอนนี้แม่แต่เรื่องในบ้านกู คุณก็จะมาแทรกใช่ไหม ตอนนี้เป็นสังคมกฎหมายนี่คุณทำร้ายร่างกายในครอบครัว ร้ายแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายโดยเจตนา รอกูสตราบใดก็อย่าหวังจะอยากกู หยุนหนิงฉันรอคุณอยู่ข้างล่าง ทำไมคุณมาเยอะเย้ยฉันเหรอ เห็นฉันเป็นแบบนี้คุณก็คงสะใจมากเลยใช่ไหม เจ็บไหม คุณทำอะไร คิดดีแล้วค่อยมาหาฉัน จากโรงพยาบาลไปสำนักงานทนายความไม่กี่ก้าวเดินกลับก็ได้ คุณไปที่โรงงานก่อนนะอย่ารอช้า
ระวังตัวระหว่างทางเย็นนี้ฉันมารับคุณเลิกงาน ไปเถอะ ยุนหนิง คุยกับฉันสัก2 คำได้ไหม ระหว่างเรายังมีอะไรจะคุยอีกเหรอ เราจะจบแบบนี้จริงๆเหรอ ความรู้สึกตั้งแต่เด็ก จนโตเราก็จะทิ้งกันง่ายๆแบบนี้เหรอ ตอนที่ฉันบอกเลิกกับคุณไม่ได้อยากเลิกจริงๆ เป็นเพราะฉันอยากอยู่กับคุณให้มั่นคงต่างหาก แต่เธอกลับยืนกรานจะสอบเข้ามหาลัยไม่ยอมแต่งงาน ฉันเลยไปหาตัวอิงมายั่วยวนเธอ ฉันไม่คิดว่าเธอจะจากไปจริงๆ จากกันมา10 ปีแล้ว ตลอดหลายปีมานี้จริงๆ แล้วฉันไม่เคยลืมเธอเลย แต่งงานกับตูอิงก็แค่ยอมรับทางเลือกรอง เธอจะให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม เราเริ่มต้นใหม่กันเถอะดีไหม ฉันแต่งงานแล้วเราเลิกกันไป10 ปีแล้ว จบสิ้นแล้วและตลอด10 ปีมานี้ เธอมีแต่เห็นแก่ตัวและก้าวร้าวมากขึ้น ไม่พัฒนาเลยสักนิด ต่อไปอย่ามายุ่งกับฉันอีก ยุนนินให้โอกาสฉันอีกครั้งเธอดีไหม ตอนนั้นในหมู่บ้านในสำนักงานกฎหมายสิ่งที่ฉันทำไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอฉันแค่อยากให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งฉันไป เฉิงจื้อ10 ปีผ่านไป เธอยังไม่เปลี่ยนเลยสักนิด ยังคงหลงตัวเองเหมือนเดิมคิดว่าดูถูกฉันยั่วยุฉัน แล้วฉันจะกลับมา ตอนนี้ฉันมีงานมีสามีส่วนเธอ ยังคงใช้ชีวิตในโลกของตัวเอง ถ้าตอนนั้นฉันไม่ดื้อดึง ไม่ยั่วยวนเธอด้วยตัวเองเราอาจ ไม่ต้องแยกกันก็ได้10 ปีมานี้ ฉันคิดถึงเธอทุกวัน ถ้าเธอเข้าใจผิดแล้วตอนนั้นไม่ใช่เธอที่ตัดสินใจ ว่าจะแยกกันหรือไม่แต่เป็นฉันอายุ18 ก็มองออกแล้วว่าเธอสายตาสั้นใจแคบ ไม่เหมาะกับชีวิตที่ฉันต้องการจากเธอไปตอนนั้น เป็นทางเลือกของฉันเองไม่เกี่ยวกับความคิดเธอ เลยสักนิดต่อไปฉันไม่อยากเจอเธออีก เป็นไปไม่ได้ไม่น่าเป็นแบบนี้ เธอไม่รักฉันจริงๆ ฉันควรทำยังไงดี 10 ปีแล้ว ที่แท้ฉันแค่เป็นทางเลือกรอง ทนายทรงมีผู้หญิงชื่อตูอิงกำลังตามหาคุณ ตูอิง คิดออกแล้ว ที่จริงวันนั้น ในโรงพยาบาล ฉันได้ยินบทสนทนาของคุณกับเฉิงจื้อ ถึงรู้ว่า10 ปีมานี้ฉันน่าขำแค่ไหน ฉันทุ่มเทให้เขาเต็มที่แต่สุดท้าย ในใจเขากลับมีแต่คุณ ทนายลี่ คนนี้คือทนายลี่เป็นทนายความคดีหย่าที่มีประสบการณ์ที่สุดในสำนักงานเรา ถ้าเธออยากหย่าฉันช่วยเธอได้ ถ้าชาวบ้านรู้เข้าพวกเขาต้องนินทาแน่ นินทาก็แล้วไปนั่นคือชีวิตของเธอเอง ตอนฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยพวกเขาก็ไม่เคย หยุดนินทาฉันหรอกแต่วันนี้ล่ะ เธอเสียเวลาไป7 ปีแล้วจะยอมเสียต่อไปอีกเหรอ เธอสมควรมีชีวิตของตัวเองไม่ใช่เหรอ
ที่ฉันเคยทำกับเธอแบบนั้นทำไมเธอยังช่วยฉัน เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ฉันรู้ดีว่าเชงชีเป็นคนยังไง ยุคนี้สมัยใหม่ผู้หญิงไม่ควรถูกผูกมัด ด้วยบทบาทภรรยาหรือลูกสาวเรามีสิทธิ์เลือกเอง ขอบคุณ ดูอิงเธอคิดว่าหนีไปโรงพยาบาลแล้วจะไม่ต้องมาดูแลฉันเหรอเชงชีนี่คือหมายสารจากคุณดูอิงที่ฟ้องหย่าคุณ กรุณาลงนามรับวันจันทร์หน้าศาลจะนัดไต่สวน เธออยากอย่าฝันไปเถอะตราบใดที่ข้าไม่ไปศาลเธอก็อย่าไม่ได้ เธอคิดว่าจะหนีพ้นเหรอยูนิ่งพาดูอิงไปทำการตรวจพิสูจน์บาดแผลแล้ว เธอมีบาดแผลที่ไหนชาวบ้านทุกคนรู้ดี ว่าข้าดีกับเธอสุด เธอไม่อยากรู้หรือว่าทำไมพวกเธอ ถึงไม่มีลูกมา7 ปี ไม่นานหลังจากแต่งงาน เธอเตะท้องดูอิงจนทำให้เธอ ไม่มีลูกได้อีกตลอดชีวิต ๆ เป็นไปไม่ได้ ถ้ารู้สึกผิดก็ยอมหย่าเธอ ไม่ได้อย่าไม่ได้ดูอิงอยู่ไหน พาข้าไปหาเธอ ทำตามขั้นตอน ให้การไต่สวนดำเนินไปอย่างราบรื่น ยูนิ่งฉันได้ใบรับรองการหย่ามาแล้ว คราวนี้ไม่รู้จะขอบคุณเธออย่างไรดี ช่วงนี้เธอช่วยที่สำนักงานกฎหมายจัดระเบียบเอกสารคดีให้ทุกคนศาลบังคับให้เชงชีย้ายออกจากบ้านเธอแล้วคุณขี้เกียจนั่นตอนก่อนเล่นการพนันจำนองบ้านไปแล้วรอให้เขาออกไปเธอก็กลับบ้านได้ ขอบคุณ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันหนึ่ง ฉันจะมีงานทำของตัวเองต่อแต่นี้ไป ไม่ต้องหมุนรอบตัวเชงชีอีกแล้ว สู้ โรงงานเครื่องจักรกำลังก่อสร้างได้ดีแล้ว อาทิตย์หน้าเรากลับเซี่ยงไฮ้ด้วยกัน ทางเธอจัดเตรียมเรียบร้อยหรือยัง จัดเรียบร้อยหมดแล้วแม่ก็เริ่มเก็บข้าวของแล้ว ดี มีปัญญาก็ให้ดูอิงผู้หญิง3 คนนั่น ออกมาหาฉันสิผู้หญิง3 คนนั่นไปไหนหมดแล้ว ดูเขาสิโดนไล่ออกเพราะอยากกับดูอิง สมน้ำหน้าอยู่บ้านคนอื่นกินของคนอื่นตั้งหลายปี ยังให้คนอื่นมาคอยรับใช้อีกใช่เลยดูอิงหน้า ตัวเขียวช้ำไปหมดโดนเขาตีทั้งนั้น ใช่เลย ดูอิงเธอเป็นเมียฉันจะทำยังไงก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกคุณ ยังเถียงอีกใบหย่าก็เซ็นไปแล้ว ดูอิงไม่ใช่เมียเธอแล้ว ได้ยินมาว่าตอนนี้เธอทำงานที่สำนักงานกฎหมายในเมือง แล้วเธอล่ะ ทะเลาะอะไรกันผู้ใหญ่บ้านมาแล้วคุณต้องช่วยผมด้วย ดูอิงเธออยากกับผมฉะนั้นทำให้ตอนนี้ผม ไม่มีที่ไปแล้วผู้ใหญ่บ้านคุณต้องช่วยพี่น้องผมด้วย ดูเหมือนเธอจะเข้าใจผิดนะใครเป็นพี่น้องเธอ อย่าลืมสิบ้านเธอในหมู่บ้าน เธอยังจำนองไว้กับฉันเลย ยังไงก็ยังติดฉัน30,000 บาท เธอคิดจะใช้ยังไง ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนี่คุณช่วยโอกาสซ้ำเติมหรือเปล่า ฉันจะซ้ำเติมหรือไง ฉันบอกเธอให้รู้เทงชีเธอทำเรื่องก่อสร้างโรงงานในหมู่บ้านพังหมด เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆค่าเวนคืนที่ต้องจ่ายเธอต้องชดใช้ให้หมด ใช่แล้ว ฉันจะไปหาเงินมากขนาดนั้น ได้ยังไงฉันไม่สนว่าเธอจะพูดยังไง ทั้งหมดนี่เธอต้องชดใช้ให้หมดไม่อย่างนั้น ฉันจะให้คนมาทำขาเธอหัก ค
คนแบบนี้เธอเป็นใครกันนะน่าเบื่อจริงๆเป็นดวงซ้ำเมียจริงๆผู้หญิงที่อยู่กับเขาไม่มีใครโชคดีสักคนดูสิพอย้ายออกจากเขาต่างก็รุ่งเรืองกันหมดนี่มันปีศาจซ่อนเร้นหรือเปล่ารีบอยู่ห่างจากเขาว่าอย่าไปยุ่งกับความน่าเบื่อของเขาไปกันเธอ ฉันจะเป็นปีศาจซ่อนเร้นได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ พวกเธอจากฉันไปจะใช้ชีวิตดีได้ยังไง ช้าวางข้างในนี่ก็พอ ยูนิ่งจะทำอะไรนะ ย้ายบ้านไง ไม่ใช่เธอไปไม่ได้หมู่บ้านจินไฮคือรากเหง้าของเธอ ทำไมเธอถึงบอกย้ายก็ย้ายเลยและอีกอย่าง และยังมีความทรงจำของเราอีก เชียงชีถอยไป ไม่ยุนหนิงครั้งก่อนผมมันแย่ ไม่ควรห้ามคุณสอบเข้ามหาลัยขอร้อง ให้โอกาสอีกครั้งได้ไหมกลับไปเหมือนเดิม สิ่งที่เสียดายที่สุดในชีวิต คือตอนนั้นคบกับคุณ แต่สิ่งที่โชคดีที่สุด คือตอนนั้นไม่ได้แต่งงานกับคุณ ยืนยันเลือกเส้นทางการสอบเข้ามหาลัย ไม่ครั้งก่อน เราเคยดีต่อกันมาก ผมเปลี่ยนแล้ว ผมเปลี่ยนจริงๆเชื่อผมแท้ เฉินจื้อคนต้องเดินไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าแต่คุณยังหมุนวนอยู่ในชีวิตตัวเอง แล้วตัวเองล่ะ คุณซ่อนเธอไว้ไหน ต้องเป็นคุณป้อนยาหลอนจิตอะไรให้เธอ ไม่อย่างนั้นเธอไม่มีทางทิ้งผม คืนเธอมาให้ผม ผมไม่เคยพูดอะไรกับเธอคุณเองต่างหากที่บีบเธอ เฉิงจื้อ ฉันสั่งให้ไปก็ต้องไป เราอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้เหรอ คุณก็เหมือนซ่งยูหนิงมาฮิวซ้ำไม่รู้จักคุณ พอแล้ว เฉิงจื้อฉันจะหย่ากับคุณ ปีแรกที่คุณแต่งงานกับเธอ ตู้อิงถูกคุณเตะจนมีบุตรไม่ได้ เธอกลัวคนในหมู่บ้านนินทาก็เลยทนอยู่ ตอนนี้แค่คิดได้แล้วไม่อยากทนอยู่อีก ผมไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้ คนแบบคุณเอาแต่โทษคนอื่น สักวันต้องได้รับกรรม ยุนหนิงอย่าไป คืนตู้อิงมาให้ผม ดูสิจมูกเขาเลือดไหลเยอะเรียกหมอหมู่บ้านมา เตียง38เฉิงจื้อคุณเป็นมะเร็งปอด เซลล์มะเร็งลามแล้ว อยากทำอะไรก็ทำเธอ ช่วยโทรหา สำนักงานทนายให้หน่อย บอกคุณเลยวันนี้ฉันกับทนายลี่ เรียนรู้อะไรมากมายเธอยังบอกว่า วันนี้จะพาฉันออกไปเรียนข้างนอกคุณไปเธอไม่ต้องห่วง หรือว่า วันนี้อย่าไปก่อน ฉันทำอะไรผิดหรือฉันเปลี่ยนได้ ไม่มี เธออยากจะเจอเชงชีไหม ฉันจะไปเจอเขาทำไมฉันดูแลเขามา7 ปี เขาไม่เคยเห็นความดีของฉันเลยตอนนี้เพิ่งจะหย่ากันได้สำเร็จ แม้ฉันจะตายฉันก็ไม่อยากเจอเขาอีก เขากำลังจะตายจริงๆแล้ว
เธอพูดว่าอะไรนะ ทางโรงพยาบาลโทรมาบอก ว่าชิงชีเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายไม่มีทางรักษาแล้ว เขาบอกว่าอยากเจอเธอเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนี้ คุณสองคนก็อยากกันแล้ว จะเจอหรือไม่เจอ ก็แล้วแต่เธอตัดสินใจ ยิ่งยิง เตียงที่38ชิงชีเตรียมเปลี่ยนยานะคะ เธอไม่อยากจะเป็นครั้งสุดท้ายเลยหรือ เธอมาแล้ว เธอสวยขึ้นนะใส่ชุดนี้แล้ว ดูดีเหมือนคนในเมืองเลย ฉันซื้อด้วยเงินเดือนตัวเอง ถ้าฉันไม่เล่นการพนัน เธอก็ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆเหมือนคนในเมืองตั้งนานแล้ว ตอนนี้จะพูดยังไงก็ไม่มีประโยชน์แล้ว เราได้หย่ากันแล้ว และคุณก็ ใช่ ฉันกำลังจะตายฉันรู้ว่าตอนที่ฉันใกล้ตาย คนแรกที่ฉันนึกถึงก็คือเธอนี่แหละ ได้ยินจากชาวบ้านว่าเธอไปที่สำนักงานทนายความแล้ว ฉันเลยให้พยาบาลโทรไปหา งั้นเธอเรียกฉันมาก็เพื่อพูดเรื่องพวกนี้ใช่ไหม ฉันอยากบอกเธอว่าฉันเสียใจแล้ว ก่อนหน้านี้ ฉันอยากยั่วทรงยืนนิ่งจริงๆ แต่ผ่านมา7 ปีฉันคิดว่าคนที่ฉันยังคิดถึงอยู่ ก็ยังเป็นทรงยืนนิ่งแต่พอฉันเห็นเธอ โดนพวกเขาคว้างก้อนหินใส่ ฉันตกใจจริงๆ ดูอิง เป็นไปได้ไหม ในช่วงเวลาสุดท้ายอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อย เช่งชีฉันมาดูเธอก็เพราะความอาทิที่เคยมีต่อกัน จากนี้ไป เราจะไม่เจอกันอีกเลย ยิ่งยิง ยูนิง นี่ไม่ใช่วิทยากฎหมายดูหรอก หรือได้ยินว่าคุณรับ โครงการระยะท้ายของโรงงานเครื่องจักรแล้วนะ อย่าพูดแบบนั้นเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แค่คอยดูคนงานทำงานทุกวัน โอเคไปกันเราไปดูโรงงานเครื่องจักรกัน ไป นี่คือโรงงานผลิต ส่วนนั้นคือพื้นที่พักผ่อนของพนักงาน คนที่ตกงานแถวนี้ชาวบ้านก็มาทำงานที่โรงงานเรา ทำงานกันอย่างสุดแรง แล้ว ชาวบ้านจินให้ล่ะ ถึงแม้ว่าชิงชีจะตายไปแล้ว แต่คนงานในโรงงานก็รู้เรื่องที่หมู่บ้านจินให้เมื่อปีที่แล้ว ถ้าชาวบ้านจินให้มาเมื่อไหร่ก็ไล่ออกทันที นี่ก็ถือว่าทำชั่วได้ชั่วเอาละไม่พูดถึงพวกเขาต่อ เราไปชมที่อื่นต่อกัน ดี โรงงานเครื่องจักรก็สร้างเสร็จแล้ว เชงชีตายแล้ว เรื่องหมู่บ้านจินให้ก็แก้ไขหมดแล้ว แล้วหลังจากนี้คุณจะกลับมาอีกไหม ไม่กลับมาแล้ว โรงงานเครื่องจักรมีดูอิงคงไม่มีปัญหา ผมจะไปตามหาชีวิตของผมต่อ เปิดดูสิ คุณทำได้ยังไงติดได้สวยขนาดนี้
ต้องใช้ความพยายามไม่น้อยแน่ นี่คือรูปถ่ายแรกของเรา ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ผมจะทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ๆ ลูชิยู ขอบคุณที่รักฉัน ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ ขอบคุณที่ปรากฏตัวในชีวิตของฉัน คุณไปตามหาชีวิตของคุณเองได้เลยอย่ากังวล ฉันจะอยู่ข้างหลังคุณคอยสนับสนุนคุณเสมอ ไป กลับบ้านกัน ดี